สิ่งทั้งหลายทั้งสำหรับชีวิตทั้งหลายเวลาจงเป็นผู้ไม่มีแรงต่อกัน Afaya Pacahonto จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนกัน อิมินาสการเรนะ จงเป็นผู้ พุท ไม่ ธัง มี อภิปูชยามิ สุขี อิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามิขอยกมือ10 นิ้วนอบน้อมวันทาพุทธาเลิศราส่องทางปัญญานำพาพ้นภัยพระธรรมรอมค่าดังทันน้ำใสเจรมหัวใจให้ใครล้นลนพระสงฆ์ผู้ทรงศีลธรรมมั่นคงดำรงตนตรงให้เป็นมิ่งมงคลนะมัทุรัตนตยัสสะขอนอบน้อมระลึกถึงอย่างแด่พระรัตนตรัยอันเป็นที่เคารพและสักการะบูชาที่สูงที่สุดในชีวิตของข้าพเจ้าและขอถวาย ความเคารพนอบน้อมไวยสามายังครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระพระภิกษุสงฆ์สามเณรพระสังฆาธิการสงฆ์สมณศักดิ์บัณฑิตนักปราชญ์ท่านผู้มีความรู้ทุกรูปทุกตนทุกองค์ที่รับฟังยังรายการธรรมยามบ่ายทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งนี้มาด้วยดีตลอดด้วยความเคารพ และขอเจริญสุขเจริญพรมายังพอออกไปออกศรัทธาอันมีพ่อหมอนแม่หมอนพ่ออุ้ยแม่อุ้ยโยมพ่อโยมแม่พี่ป้าน้าอาท่านผู้ฟังผู้มีบุญทุกท่านที่ติดตามรับฟังธรรมยามบ่ายทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาและจริยธรรมจังหวัดเชียงใหม่96เมกะเฮิรตซ์โดยการส่งลิงก์สัญญาณไปณอาคารสุเทพสุพรมเคารพบูชาข้างหอพญาเมืองลายใจกลางเมืองเชียงใหม่ส่งขึ้นยังวัดพระธาตุดอยสุเทพราชบรวิหารได้ความสนับสนุนสถานีวิทยุแห่งนี้ที่ดำรงอยู่ได้โดยความอุปถัมภ์จากมูลนิธิพระบรมธาตุดอยสุเทพได้รับความดูแลและอุปถัมภ์จากพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดีเจ้าคณะภาค7เจ้าอารามานาธิปติวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารได้รับการดูแลจากอุบาสกรัตนอุบาสกดร.วันรบหนามวงศ์พรหมได้รับการดูแลคอยเก้าลิงก์และส่งสัญญาณไปถึงยังโยมพ่อโยมแม่ท่านพระอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ประสาธิโกผู้ดูแลคอยก็ลิงก์และส่งสัญญาณไปถึงยังโยมพ่อโยมแม่ท่านผู้ฟังที่อยู่ต่างบ้านวันนี้เราก็มาอยู่กับวันจันทร์ซึ่งเป็นสัปดาห์ที่3ทั้งแห่งบกี่วันก็จะเข้าสู่เทศกาลเข้าพรรษาแล้วโยมพ่อโยมแม่ท่านผู้ฟังวันเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกตอนนี้ก็อยู่ปีพุทธศักราช2569ผ่านมาแล้ว7 เดือน
ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย วันเวลาถ้าเราบอกคิดถึงมันก็ผ่านไปได้เวยแต่ถ้าเรากองมันก็ดูเวลาเป็นนานแสนนานเกิดขึ้นก็ได้มาอยู่เป็นประจำตั้งแต่ลูกตุ๊ได้จัดรายการอย่างสถานีวิทยุแห่งนี้มาตั้งแต่ปี2561จนถึงปัจจุบันโยมพ่อโยมแม่บางท่านบางคนก็ติดตามรับฟังบางท่านบางคนก็ได้รับฟังพ่องบ่รับฟังพ่องบางท่านบางคนก็ลาปิกบ้านปิกจอง โยมพ่อโยมแม่เนาะ วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับโยมพ่อโยมแม่ที่ได้เป็นเจ้าภาพอย่างเทียนไฟฟ้าพระประธานมีต่างแม่วรีเกษมพันธ์ได้หอมจตุปัจจัย1 ชุด 1,500 บาท แล้วก็มีต่างแม่ครูธัญญาได้ให้หอมแถม400 บุญญาบารมี แล้วปีไอมานัดเขสิทธิแขหัง500 บุญญาบารมี แล้วก็มีแม่วิไรวิรุณาการได้หอมแถม1 ชุด 1,500 บุญญาบารมี ตลอดจนถึงศรัทธาญาติโยมที่บ่ได้ประสงค์ออกนามก็ได้ร่วมทำบุญกับกันตลอดจนถึงเทศกาลเข้าพรรษาโยมพ่อโยมแม่บางท่านบางคนก็ซื้อเทียนซื้อหลอดไฟโยมพ่อโยมแม่บอกก่อนเด้อถ้าจะตาลหลอดไฟก็ขอให้มันมีขาบ่เจ้าว่ามีแต่หลอดต้องมีเป็นชุดถึงจะเป็นชุดเดียวแต่มันมีความเพียบพร้อมมีทั้งสายมีทั้งต้นขั้วหัวขั้วมันอันนั้นแหละมันมีคุณค่าและมีประโยชน์แต่ถ้าว่าเอาก้ารอดไฟมาถวายทานสถานญาติโยมทั้งหลายรอดไฟในวัดในวาบางเตื้อบางครั้งบางคราวกว่าจะได้เปลี่ยนมันก็เมินพอสมควรเอามาถวายยังพระสงฆ์องค์เจ้าพระสงฆ์องค์เจ้าก็เอาไปตานยังวัดไก่จะเป็นเทียนก็ตามแต่ถ้าว่าเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ก็เป็นสิ่งที่ดีเด้อโยมพ่อโยมแม่ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาอย่างกับวัดของอาตมาก็ยังมีที่มืดก็อยากจะได้พลังงานแสงอาทิตย์มันไม่ได้เปลืองไฟเพราะว่าที่ตานไปแล้ว2-3 ปีมันก็ชำรุดทรุดโทรมเสียหายไปตามกาลเวลาเนาะถ้าโยมพ่อโยมแม่ท่านใดมีความสนใจอยากจะตานแสงสว่างก็สามารถติดต่อมาได้หรือจะซื้อมาทำบุญถวายก็ได้ก็ขออนุโมทนาบุญมาณโอกาสนี้ตัวโยมพ่อโยมแม่ท่านผู้ฟังวันนี้มาสู่รายการจ้าน้อยหนึ่งเนาะก็เพราะว่าบางครั้งบางคราวท่านพระอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ก็คงมีธุระภาระก็เลยกดลิงก์จ้าน้อยหนึ่งแต่เฮาก็มาอยู่กับกันมาฟังแห่งสารธรรมโยมพ่อโยมแม่ได้รับฟังกันในวันนี้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเฮามารับฟังอย่างธรรมะจากอัครสาวกเบื้องขวาขององค์สมเด็จพ่อหรือว่าขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ก็คือพระสารีบุตรเถระศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ในวิถีชีวิตของคนเฮานั้นมีความมีความแตกต่างกันไปหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นคนเฮาก็มีทั้งข้อดีและมีทั้งข้อบกพร่องปะปนกันไปคนทุกคนมามีภัยที่มีความสมบูรณ์ทุกแบบไปเต็มร้อยไปเสียทุกด้านคนเฮานั้นควรที่จะตัดสินใจในพฤติกรรมเพียงด้านเดียววันนี้จะมาอู้ถึงเกี่ยวกับที่วิธีแก้ความอาฆาต5ประการที่พระสารีบุตรได้ผู้เทศนาอย่างพระสงฆ์สาวกเพราะว่าคนเฮานี้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเฮาจะหาได้ว่าบางคนเนี่ยกายก็คือความประพฤติไม่ดีแต่วาจากำอู้กำจานั้นดีหมายถึงว่าการกระทำทางด้านกายบ่เรียบร้อยแต่อู้จานั้นมีห่างเสียงมีวาจาไพเราะบางคนก็มีวาจาบดีอู้มามีห่างเสียงอู้จากระโชกงกห้าอู้แล้วว่าจนที่จะน่าฟังแต่การกระทำนั้นมีความประพฤติดีอันนี้ประเภทที่สองประเภทที่สามนั้นก็คือกายและวาจาบดีแต่จิตใจยังมีความดีอยู่พ้องหมายถึงคำว่ายังมีโอกาสที่จะคิดดียังมีคำว่าเมตตาเป็นบางครั้งบางคราวคนประเภทที่สี่กายวาจาใจก็บดีไปเสียทุกเรื่องยังปรากฏคุณงามความดีหือหันและบุคคลประเภทที่ห้าก็คือกายวาจาดีพร้อมทั้งจิตใจมีความประพฤติดีทั้งการกระทำและกำอู้กำจาจมพ่อจมแม่เฮาอยู่กันประเภทใดเป็นสิ่งที่คนเฮานั้นมีเหมือนกันทุกคนศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเฮาลองเวลาเฮาอารมณ์ดีอูจาไพเราะเวลาเฮาอารมณ์เสียอูจานั้นบอกชวนที่จะน่าฟังแล้วก็ให้เกิดแห่งความเสื่อมเสียนั้นเกิดขึ้นภายหลังนั้นเกิดขึ้นในเรื่องนี้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายพระสารีบุตรบอกว่าการที่คนเฮานั้นพบข้อดีข้อเสียของบุคคลแต่ละบุคคลเมื่อเฮาพยายามที่เฮาจะมองหาข้อดีที่เขานั้นยังมีอยู่เฮาบอกควรที่จะไปเพ่งโทษแต่เพียงเขาอย่างเดียวในการมองคนเฮานั้นเฮามองด้วยปัญญาเช่นเฮามองด้วยปัญญามันจะช่วยเฮาในลดแห่งความโกรธลดแห่งความอาฆาตและทำให้คนเฮานั้นเกิดแห่งคำว่าเมตตามีความอดทนและเข้าใจผู้อื่นมากขึ้นซึ่งเป็นหนทางสู่แห่งความสงบของจิตใจศรัทธาญาติโยมทั้งหลายในเรื่องนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่บุคคลเฮานั้นจะเห็นได้ว่าพระสารีบุตรนั้นสอนในเรื่องการดับโกรธการดับความอาฆาตและความขุ่นเคืองเราต้องรู้จักเลือกมองทางด้านที่ดีของผู้อื่นตามกำลังที่เรามีอยู่ถ้าเราเจอบุคคลที่มีกาย
มีความประพฤติที่บดี หมายถึงก็ว่ามีความขี้เกียจขี้ค้านเป็นคนที่มีความประพฤติบ่มีการอ้อมน้อมถ่อมตนเป็นคนกระดกกระเดกต่างๆนานาแต่มีวาจานั้นมีมารยาทมีความอ่อนน้อมถ่อมตนเกิดขึ้นถ้าเราบุคคลเจอประการบุคคลประเภทเช่นนี้เราจะไปฟังเพ่งโทษการกระทำที่บดีของเขาเฮานั้นระลึกถึงคำอู้คำจาที่เขามีความสุภาพและมีประโยชน์ของเขา หมายถึงคำอู้คำจาเขามีสาระคำอู้คำจาเขาเป็นแสงสว่างแห่งปัญญาให้เฮานำพาได้พบแห่งความคิดที่เป็นความคิดใหม่ๆปัญญาใหม่ๆทางด้านที่เป็นกุศลก็คือทางด้านที่ดีในเรื่องนี้พระสารีบุตรก็ยังได้อุปมาว่าเหมือนเก็บเศษผ้าบางสกุลพระสงฆ์องค์เคยเจ้าถ้าไปพบในครั้งพุทธกาลไปพบเศษผ้าในกลางถนนสถานญาติโยมทั้งหลายเพราะในสมัยนั้นผ้านั้นหายากเมื่อมันมีส่วนที่ดีและส่วนที่เสียก็เลือกเอาส่วนที่ดีไว้ที่มันยังใช้ได้อยู่มันก็ยังมีคุณค่าเหมือนดังที่พระอานนท์ถามพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับผ้าถ้าว่าผ้าเก่าและทำต่อจากผ้าเก่าเอาเป็นผ้าอย่างผ้าขี้ริ้วผ้าเช็ดถูพื้นผ่านคุณค่าของมันในข้อคิดข้อนี้ก็คือคนที่มีข้อเสียแต่ก็ยังมีข้อดีที่คนเราควรจะเก็บมาใช้ประโยชน์ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายในข้อนี้เป็นสิ่งที่บางครั้งบางคราวคนเราอาหารกิริยากระดกกระเดกมีความกิริยาในทางด้านความประพฤติในทางด้านกายมามีการอ้อมน้อมถ่อมตนกระโดกกระดากแต่เขาอยู่ในเบื้องหลังเขาก็เป็นคนที่มีการอู้วาจามีความสำรวมมีการอู้บาหยาบเหยียดหยามน้ำใจบ่อู้ข่มไผไม่ยกตนข่มท่านอย่างนี้เป็นต้นต่อมาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายถ้าเราไปปะคนที่มีคำอู้คำจาบดีแต่ความประพฤติทางด้านกายดีหมายถึงเขาว่าบุคคลที่เราพบเจอกันเป็นส่วนใหญ่ก็คือเป็นสิ่งที่เราจะเห็นได้ว่าคนอู้จาบดีหมายถึงคนอู้ที่มาแนวบ่มีน้ำเป็นอู้จาที่มีความตรงไปตรงมาเป็นคนที่บ่มีแห่งเขาว่าห่างเสียงแต่ความประพฤติทางด้านกายของเขานั้นดีก็คือมีความนอบน้อมอ่อมถ่อมตนมีสัมมาคารวะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายดีอย่างเสียอย่างคนเราจะดีไปเสียทั้งทุกเรื่องยกเว้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าศรัทธาญาติโยมทั้งหลายในข้อนี้เนี่ยพระสารีบุตรได้สอนไว้ว่าอย่าติดใจคำอู้ที่มันหยาบคายคำอู้ที่มันหยาบคายคำอู้ที่มันมีสาระคำอู้ที่เป็นเพิ่นเฮาว่าคำอู้ที่เป็นคำจับหยาบที่เราได้รับฟังและประชื่นหูประชื่นใจเฮาก็จะไปเก็บเอามาคิด
แต่เฮามองการกระทำเขาว่าถึงเขาอู้หมองม่วนถึงเขาอู้บดีแต่เขามีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณคอยดูแลและอุปถัมภ์อุปถากพ่อแม่เป็นเบื้องต้นคอยช่วยเหลือในสังคมเวลามีงานมีศพมีซากกินแขกแต่งงานต่างๆนานาเกิดขึ้นพระสารีบุตรก็ได้อุปมาในเรื่องนี้ก็เหมือนกับคนเฮาเวลาเดินทางไกลเหมือนคนไปพบปะหนองหรือบ่อน้ำแต่มันมีกระจกมีเปิ้นฮ้องว่าจอกแหนเวลาจะกินน้ำให้แหวกออกแล้วเอามือแป่งองค์เขาลงก้มตักน้ำใสๆมาดื่มแล้วเดินไปต่อในข้อคิดเรื่องนี้อย่าใจคำอู้บางคุณงามความดีที่เขาทำต่อมาสถานญาติโยมทั้งหลายในหัวข้อที่3คือคนที่กายกับเรียบร้อยวาจาอู้จากับบดีแต่ในจิตลึกๆเขาก็ยังพอมีดีพ่องนี้เป็นสิ่งที่บุคคลเฮานั้นบางครั้งบางคราวเฮาก็เหมือนกับบุคคลที่อู้แล้วก็มักอั้นว่าแล้วก็มักอั้นแต่เอาเปิ้นฮ้องว่าเอาธรรมชาติสอนเขาก็ยังมีความดีในลึกๆยังมีพอมีอยู่เฮาจะไปมองพระสารีบุตรว่าจะไปมองแต่ความผิดของเขาเมื่อเฮามองในบางช่วงเวลาที่เขายังมีจิตใจดีมีเมตตาหรือมีความสำนึกผิดพระสารีบุตรก็อุปมาว่าเหมือนน้ำเพียงเล็กน้อยในในรอยเท้าโคถ้าเฮาจะกินเฮาก็จะต้องก้มดื่มอย่างระมัดระวังเหมือนกับงัวก้มลงกินน้ำถึงเฮาจะได้กินและเดินทางไปต่อข้อคิดเรื่องนี้แม้ความดีจะมีน้อยก็ยังมีคุณค่าที่ควรเห็นบุคคลประเภทที่4ก็คือหมายถึงบุคคลที่มีกายวาจาบดีเอาเสียเลยกายก็มีความกระดกกระดากมามีความอ่อนน้อมถ่อมตนวาจาก็เป็นคนมาพูดจามาแนวก็บ่มีน้ำโอ้บักอย่างบักเข่งใจไผจิตใจก็บ่มีศีลและธรรมก็คือหมายถึงเขาว่าทั้ง3ทางนี่บัดดีเสลยสถานญาติโยมทั้งหลายถ้าเฮาเจอประการบุคคลเช่นนี้เฮาควรจะทำอย่างไรก็คือเฮาบอกควรที่จะไปถือโทษโกรธเขาซ้ำเติมเขาเฮาจงเดินอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามพุทธโอวาทของพุทธองค์จงให้มีความเมตตาและสงสารปรารถนาให้เขานั้นเปลี่ยนแปลงให้เขานั้นเป็นคนดีศรัทธาญาติโยมทั้งหลายถ้าเราพบเจอบุคคลประเภทนี้ก็หมายถึงเขาว่าโอ้ยอินดูมันแต่มันมหันธรรมเอาก็ไปห้องไปซ้ำเติมหมายถึงเขาว่าที่ไม่ควรโกรธและไม่ควรซ้ำเติมหมายถึงเขาว่าคนเฮาเนี่ยบอกควรที่จะหันเปิ้นล้มหันเปิ้นได้รับปัญหาอยู่มากมายและเฮาไปซ้ำเติมมันก็หมายเหมือนเขาว่าจิตใจเฮานี่ยิ่งแย่กว่าเขาสลายญาติโยมทั้งหลายแต่ถ้าว่าเฮามีเมตตาและสงสารถึงเขาทำเฮาอย่างใดประการอย่างใดก็ดีและเฮาให้อภัย
และเฮาฮืออโหสิกรรมก็ถือว่าเฮานั้นมีจิตใจสูงส่งมากนักพระสารีบุตรก็ได้อุปมาว่าเหมือนพบคนป่วยหนักในกลางทางเฮาหันว่าโอ้ช่วยป่อกำเด้อช่วยป่อกำป่อเป็นลมบ่มีใครไปหาหมอเมื่อเฮามียานพาหนะหรือว่าเฮาพอมีความรู้ที่เฮาจะช่วยได้หรือว่าเฮามียานมยาดมยาหม่องเฮาก็ช่วยเหลือเขาและเฮาก็ไปซ้ำเติมและเฮาพาไปหาหมอหมายถึงว่าข้อคิดในเรื่องนี้เนี่ยก็คือคนที่เร็วที่สุดก็คือคนที่น่าสงสารที่สุดเพราะเขากำลังเดินไปสู่ความทุกข์หมายถึงเขาว่าในเรื่องนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่คนเฮาหันแล้วสอนไปกับมักอั้นบ่สอนกับมักอั้นน่าเอ็นดูเนาะปล่อยไปตามธรรมชาติช่วยได้ที่เฮาช่วยดูแลห่างๆศรัทธาญาติโยมทั้งหลายบางครั้งบางคราวดอกบัวคนตมอาจจะผุดขึ้นมาก็ได้ต่อมาคนดีที่มีพร้อมมีความประพฤติดีทางร่างกายมีวาจาไพเราะมีวาจาที่มีเสน่ห์และอู้ฮึ่งกำลังใจมีจิตใจอันดีงามประกอบไปด้วยแห่งความว่าเมตตาบุคคลเฮาพบเจอบุคคลประเภทนี้เนี่ยเฮาจะไปฟังเกียรติเฮาจะไปฟังจังเฮาจะไปฟังอิจฉาเปิ้นบอกไว้ว่าถ้าเฮาพบเจอคนประเภทนี้เนี่ยมันมีน้อยเหมือนกับคนเฮาเปิ้นบอกว่าระลึกถึงความดีของเขาอย่างเต็มที่แล้วใจแบบเขาเป็นต้นแบบอย่างเอามาดำเนินชีวิตตนตัวของเฮาพระสารีบุตรอุปมาว่าเหมือนดังสระน้ำที่มีความใสเย็นเหมือนน้ำบนภูเขาเมื่อผู้เดินทางได้หันแล้วได้ดื่มได้อาบและได้กินและพักผ่อนอย่างมีความสุขอย่างที่ไม่อยากจะจากไปนี่แหละศรัทธาญาติโยมทั้งหลายการคบคนแล้วลึกถึงคนดีทำให้ใจของเรานั้นผ่องใสไปตัวเองศรัทธาญาติโยมทั้งหลายสรุปสั้นๆในเรื่องนี้บอกว่าคนมีดีมองดีคนมีดีน้อยมองดีน้อยคนไม่มีดีให้เห็นจงมองด้วยความเมตตาคนดีพร้อมจงยกย่องเป็นแบบอย่างนี้แก่นธรรมเราจะไปฟังเพ่งโทษจงเพ่งคุณเพราะว่าเมื่อเฮามองคุณงามความดีใจของเฮานั้นก็ย่อมอ่อนโยนความอาฆาตย่อมคลายลงและความเมตตาย่อมเกิดขึ้นซึ่งเป็นหนทางไปสู่แห่งความสงบแห่งจิตใจเกิดขึ้นในเรื่องนี้อยู่ในหนังสือพุทธธรรมของเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธโฆษาจารย์ปอประยุตโตโยมพ่อโยมแม่ได้รับฟังกันบรรพุกก็มาฟังแห่งเขาว่าวิธีดับความโกรธตามคัมภีร์วิสุทธิมรรค9จันทร์ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะการเฮาจะระงับความโกรธตามคัมภีร์ของวิสุทธิมรรค
วันพรุ่งนี้ก็มารับฟังกัน วันนี้ก็มีผู้รับฟังพ่อนันกำบลดวงดี แม่มันธนาอัมพันธ์สายตาลูกก็บ่ค่อยดีเนาะบางวันก็ใสบางวันก็แจ่มบางวันก็นี่บันผู้ติดตามรับฟังแอมก็มีตังแม่ครูธัญญา แม่เพ็ญศรีสิงคลาพิน แม่หอมประสางแม่หน่อยในเมือง ที่รับฟังทางวิทยุได้ส่งชื่อว่าทางโทรศัพท์มาว่า โอ้แม่รับฟังอยู่เด้อเนาะเอาละสถาญาติโยมทั้งหลาย ฟังพ้นนานต่อไป โยมพ่อโยมแม่ ตอนนี้44 นาทีแล้วเนาะไวเหลือเกินเวลา ใกล้เข้าภาษามาแล้ว คนท้าใกล้ที่จะได้กินทานได้ทำบุญได้เข้าวัดเข้าวาได้ใกล้พระสงฆ์แนบแน่นพระรัตนตรัยเนาะ ครับขอกราบแต่ไตรไพศาลเมตตาบารมีธรรมท่านพระคุณเจ้าด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับท่านเจ้าครับ พ่อหนาคนเฮานี่มีหลายคนเฮานี่มีหลายประเภทเนาะพ่อหนาเนาะ ใช่ครับท่านพระคุณเจ้าซึ่งมันสติปัญญามันเต่ากันบัวสี่เรานะท่านพระคุณเจ้านานาจิตตังแตกต่างกันครับทั้งดีทั้งชั่ว มันผสมผสานกันไปแล้วแต่ว่าบุคคลนั้นจะมีดีนักหรือมีดีน้อยกว่าชั่วครับท่านพระคุณเจ้า ก็ในที่ได้อู้ได้จ่านี่พ่อหนันได้พบได้เจอคนประเภทใดพ้อง ทุกอย่างท่านพระคุณเจ้าได้ประสบพบเจอหมดมันก็เป็นครูของเราประการหนึ่งนะครับท่านพระคุณเจ้า จ้า ที่เราได้รู้เท่าได้รู้ทันเราก็พึงใจปัญญาของเราพินิจพิจารณาทั้งที่เป็นกัลยาณมิตรเราพบได้ก็มี เป็นภาษามิตรก็คือดุจดัง เจ้ากรรมนายเวรนะท่านพระคุณเจ้าเนาะมีบุคคลพบของคนใช้ได้ก็ว่าได้อยู่ครับท่านพระคุณเจ้า จ้า เพราะบุคคลเช่นนั้นอาจจะไกลจากศีลธรรมที่พึงนำมาประพฤติปฏิบัติคือเขาเป็นคนถ้าคำว่าอันตพาลในภาษาบาลีนี่แปลว่าคนที่มืดมนด้วยปัญญาก็คือคนโง่เขลานะครับในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงคนที่เป็นนักเลงเป็นใช้กำลังอย่างนะครับผมขอพูดความหมายว่าเป็นคนที่มืดมนด้วยความรู้ด้วยปัญญาคนโง่เขลาครับท่านเจ้าครับบุคคลประเภทนี้มาได้รับแสงสว่างจากธรรมะปัญญาของเขาก็มืดมนความคิดการกระทำก็เป็นเช่นนั้นครับตราบใดถ้าเขาได้รู้ได้เห็นสัจธรรมของพระบรมครูของท่านผู้รู้นักปราชญ์ของพระสงฆ์องค์เจ้าถ้าเขามีสติปัญญาที่พึงจะยกตัวยกตนพัฒนาจิตใจขึ้นได้เขาก็จะเห็นแสงสว่างบุคคลเช่นนั้นก็จะเห็นแสงสว่างนำพัฒนาชีวิตจิตใจสูงขึ้นได้ครับท่านเจ้า ถ้าเฮาอู้ในที่นี้ ไม่ทราบครับ ในที่ในคัมภีร์ในพุทธธรรมนี่
เพิ่นได้โอ้ว่าพระพุทธองค์ได้สอนพระภิกษุดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายถึงแม้จนจับไป แล้วโจรนั้นได้ข่มเหงได้รังแก แม้เขาทำให้ถึงแก่กรรมหรือว่าถึงการมรณภาพ เธออย่าเพิ่งโกรธเธออย่าโกรธเขาก็หมายถึงเขาว่าเฮาก็หันได้ครั้งพุทธกาลก็ตามหลังพุทธกาลก็ตามเฮาก็หันได้ว่าพุทธศาสนาคำสอนของพระองค์เนี่ยมีพรหมวิหารสี่เนี่ยเป็นที่ตั้งนะปะนั้นนะเนาะ ถ้าเป็นเช่นนั้นครับท่านพระพุทธเจ้าบ่ได้โต้ได้ตอบด้วยกำลังครับ ใช้ปัญญาในการเอาชนะคนชั่วหรือว่าคนธนาคารครับท่านพระพุทธเจ้า มาได้ใจกำลังเลยนะปะนะครับ บ่ได้ใจครับคือใช้ปัญญาครับ ใช้ปัญญาชนะคนที่พืชผลอุตการด้วยปัญญาครับคนที่ใช้กำลังเข้าต่อสู้ประหารหรือว่าข่มขู่ทำร้ายก็มีคนอย่างผู้รู้นักปราชญ์สาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงใช้ปัญญาเอาชนะและมาได้คิดอาฆาตพยาบาทเช่นใดนะครับเท่าที่เข้ากับผมได้รู้ได้ฟังจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วบ่มีเลยที่มาใช้กับเรานะ แล้ว ถ้าเราอู้ถึงเราจะหาได้ว่าหลังพุทธกาลที่พระสงฆ์ที่หายไปจากอินเดียจากมหาวิทยาลัยนารันทาเนี่ยมหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งแรกเนี่ยก็เป็นสิ่งที่คนเฮานั้นก็สังเกตและหันได้ว่าอ๋อทำไมพุทธศาสนามันสูญหายสลายไปก็เพราะว่าพระสงฆ์องค์เจ้าบ่ได้ใจพละกำลังใดๆทั้งสิ้นมีแห่งคำว่าความสันติก็เลยก่อให้เกิดมันล่มสลายไปแต่พระธรรมคำสอนของพุทธองค์นั้นยังอยู่ยังบ่สูญหายไปไหนจนถึงปัจจุบันเพราะว่าอะไรอย่างเพราะว่าคำสอนของพุทธองค์นั้นมีค่ามากกว่าเพชรมากกว่าแก้วใดๆทั้งสิ้นเพิ่นว่ารัตนะแก้วสามประการนำพนะเนาะมันสำคัญเป็นสัจธรรมที่คงไว้อยู่ตลอดครับท่านพระพุทธเจ้ามันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงมันสามารถที่จะสูญสิ้นไปต้องอยู่คู่โลกไปตลอดครับมันจะทำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะมันมีอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้วที่พระองค์นั้นเป็นผู้ที่มาค้นพบคือจัดให้เป็นหมวดเป็นหมู่ค้นพบจากธรรมชาตินะครับและนำมาสั่งสอนคือกับเวทยศาสตร์ทั้งหลายครับบางคนสนใจบางท่านบางกลุ่มบางส่วนบางองค์ก็ได้บรรลุบางท่านบางส่วนบางองค์ก็ปฏิบัติอยู่กระทำในใจอยู่เพื่อสู่ทางพ้นทุกข์ครับท่านพระพุทธเจ้าครับ ถ้าเราอู้ถึงเนี่ยเพราะนั้นที่พุทธองค์ค้นคว้าพบเนี่ยอย่างเขาว่าระบบขันธ์ห้าเนี่ยซึ่งเป็นระบบของร่างกายของในวิถีชีวิตของคนเราในปัจจุบันมันก็เป็นสิ่งที่เราจะหาได้ว่าที่เรามีอารมณ์ต่างๆนานาเนี่ยก็เพราะว่าเวทนาขันธ์เวทนาขันธ์เกิดขึ้นได้ก็มาจากแห่งคำว่าผัสสะผัสสะมาจากไหนเล่าก็จากอายตนะภายนอกภายใน
เข้ามากระทบกันมันก็ก่อให้เกิดแห่งเขาว่าวิญญาณ วิญญาณในที่นี้ก็หมายถึงเขาว่ารู้ว่าเป็นรูปรู้ว่าเป็นเสียงรู้ว่าเป็นกลิ่นรู้ว่าเป็นรสรู้ความอ่อนนุ่มเย็นแข็งต่างๆนานาแล้วมันก็ก่อให้เกิดเวทนาและเกิดแห่งความทรงจำที่ว่าสัญญาแล้วไอตัวที่สำคัญมากที่สุดก็คือตัวที่คอยปรุงแต่งทั้งดีทั้งร้ายก็คือสังขารตัวนี้แหละเพราะนั้นมันเป็น ครับ เป็นตัวคอยที่ทำให้เราเกิดแห่งคำว่าไปหลงจึดว่าตนตัวของเรานั้นมีว่าเขาแม้ว่าเราด่าเราก็บอกว่าตนตัวของเรานั้นมีแต่ที่จริงตนตัวของเรานั้นมันไม่มีเนาะ ครับคือมันตัดมันมีตัวตนครับ เพราะว่าคำนิยามนะครับมันตัดอยู่ในอานัตประคับประชาของเราดูบัสามารถของคับใดแต่เรามันมีอุปทานและมีตัณหาเข้ามาครอบงำเลยคิดว่ามันเป็นตัวเป็นตนของเราแต่ที่จริงแล้วมันเป็นธรรมชาติเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปในตามธรรมชาติของ เพราะนั้นหายไปละ ก็คือในสิ่งที่คนไหนไปไหนหมดแล้วเนาะเราจะเอ่อในในที่นี้เนี่ยจุดประสงค์ของพระพุทธองค์เนี่ยเมื่อเรารู้ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยขันธ์ทั้งห้าที่ตัวอู้เนี่ยมันตกอยู่ในกฎไตรลักษณ์เราบอกควรที่จะไปยึดว่ามันเป็นตนตัวของเราว่ามันจะเป็นไออย่างเป็นของเราเวลาเสียงที่มันเข้ามากระทบหูถ้ามันเป็นที่เพียงเขาว่าชื่นชมเราก็จะไปฟังดีอกดีใจเสียงที่มันมาด่าว่าเก่าเราก็จะไปฟังโคตรเมื่อเรานั้นมีสติคอยดูแลและจิตใจของเรานั้นมันจะทำให้เรานั้นมีคุณค่าและเราอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีและเราอยู่อย่างมีความสุขและเรามีสติจะรู้เท่ารู้ทันมันมาประการเช่นนี้แกกูหูกะความโกรธกันเดียวมันจูบกับกูเหมือนถ้ากูโคตรกูด่ากูว่ากูตีตอนสุดท้ายเมื่อสงบอารมณ์สงบเย็นลงมันก็ไปจะอยู่กับเรามันก็ไม่ได้มาทุกข์กับเรามันกำเนินดังเพื่อนฝูงถ้าไปเอี่ยวหัวตัวกันเวลานี่มีการตีต้อยกันเขาไปยิงเปิ้นถามว่าเพื่อนฝูงเขานั้นจะมาช่วยเขาพ้นคดีได้ก็บ่ได้ตอนสุดท้ายก็มีพ่อมีแม่ชีวิตของคนเราก็เหมือนกันมามีภายห้างเฮาจริงเต้าจิตใจของบุคคลเฮาถ้าเฮาเข้าใจในแห่งความเป็นจริงและเฮาก็จะหูตันเอาปะนั้น ใช่ครับท่านผู้ชมเพราะเรามีจิตใจที่เป็นประธานทุกสิ่งทุกอย่างมันสำเร็จด้วยใจ แต่ว่าเราควรฝึกจิตฝึกใจของเราหูเท่าหูทันคือบัตามไปกันตามกระแสอารมณ์เพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็ซักแต่ว่าเกิดขึ้นอาจจะเป็นทุกข์กับเป็นสุขก็เช่นเดียวกันมันเกิดขึ้นแล้วเดียวมันก็ผ่านของมันไป ถ้าเราหูเท่าทันเราแบบไปยึดมั่นถือมั่นตามอารมณ์นั้นเดี๋ยวมันก็จากไปมันก็เป็นธรรมดาของมันมันก็เป็นเช่นนั้นเองขึ้นแล้วก็ดับไปขึ้นแล้วก็ดับไปขนาดครับ เพราะว่าที่พระองค์เน้นนักเน้นหนาเพื่อความอิสระแห่งจิตหมายถึงเขาว่าจิตเราจะไปได้ทุกข์มากมายเพราะว่าที่มันบ่ทุกข์ก็เพราะว่าเราเข้าใจมันเราบ่ต้องไปวิ่งว่าเราจะเพิ่มเหมือนดังจิตใจเราบ่ต้องไปวิ่งแสวงหาแห่งความสุขที่อันเป็นภายนอกมากมายเราแสวงหาความสุขในจิตใจของเรานั้นเสียดีกว่า
มันก็ว่านั้น ถ้าเป็นเช่นนั้นครับเมื่อจิตเศร้าหมองสุขติก็เป็นอันต้องหวังถ้าจิตเขาเศร้าหมองขุ่นมัวสุขติก็เป็นอันต้องอ่าต้องหวังก็คือว่าถ้าเรารักษาจิตของเรามาขุ่นมัวเบิกบานอยู่ตลอดเวลามันก็ไปสู่สุขติได้แต่ถ้าจิตเราขุ่นมัวเศร้าหมองพักแค้นขุ่นเคืองอาฆาตพยาบาทอยู่ในตัวของเราโดยที่เราบ่โปร่งบ่สว่างบ่วางมันก็เป็นหนทางเรานำเราไปสู่สุขติหรือทางที่บ่ดีได้ครับเป็นเช่น เขาพอเขาว่าตุกขาจรก็ได้ปะนั้นตุกขาจรก็เดี๋ยวขอเวลาทางอาจารย์เด้อตุกขาจรเช่น ความน้อยอกหม่งใจ ความเศร้าโศกอะไรหา ความพิภัยรำพันหมู่นี้เนี่ย มันมากับเดียวมันก็จากไป มันเดียวมันมากับพัดผ่านไป มันจิตใจของเฮาต่างหากล่ะบ่อยากจะให้หมาเน่ามันผ่านไปเอามาเกือกมากั้วมาการก็แม้นติดตัวอยู่ตลอดเนาะเอาไปยึดมั่นถือมั่นนั่นเองครับจะ ทั้งที่ถ้าเอาไปยึดมั่นถือมั่นเราคิดว่ามันเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติของมันมันก็ต่อไปผูกมัดติดตัวเอาครับครับยาวครับจะเอาแล้วเนาะหมดเวลาละครับขอกราบแจ้งใต้ไว้สาในเมตตาธรรมท่านพระพุทธเจ้าด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับท่านพระพุทธเจ้าคติธรรมคำสอนที่มีคุณค่ายิ่งครับมีความงดงามไม่แต่เริ่มต้นท่ามกลางและในที่สุดเพื่อท่านญาติธรรมกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทุกท่านพึงสำเนียกและพึงนำมาใช้พึงนำปฏิบัติเพื่อขับเกลากิเลสตัณหาคือความที่บดีงามที่มันนอนเนื่องอยู่ในเป็นอนุสัยในกมลสันดานของเราเมื่อมันเบาบางไปเมื่อมันเป็นอย่างสนิมมันติดอยู่กับเหล็กถ้าเอามันผลมันทีละเล็กทีละน้อยมันก็หมดไปได้เช่นนั้นการประพฤติปฏิบัติของท่านญาติธรรมรวมทั้งตัวประผมก็เป็นเช่นนั้นคัดเก่ามันคัดมันไปทีเล็กน้อยมันก็เบาบางขึ้นได้ขอบพระคุณครับสวัสดีครัสาบธุอนุโมทนาบุญเด้อผู้รับฟังเพิ่มมาแม่ทองคำที่วงคำสีบัวบานสองหินมืดก่อเนาะแม่สมศรีน้อยปัญญา รับฟังอยู่อนุโมทนาโยมพ่อโยมแม่ที่รับฟังทางบ้านเด้อโลกทุกมีความสุขที่ได้เผยแผ่ธรรมของพระพุทธองค์เนาะเอาละวันพวกเราก็มารับฟังกันใหม่เด้อโยมพ่อโยมแม่ของมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจเป็นธรรมแม่พรบ่ต้องโทรมาแล้วหมดเวลาแล้วบุญรักษาสัตว์ทั้งหลายทั้งสำหรับชีวิตทั้งหลายเวลาของจงเป็นผู้ไม่มีอะไรต่อกันอาฟายาพัจจาหงตุจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนกันดีกา
Balancing. Balancing.
点鱼自备西贝一个我爸爸前来了。点自备鱼花点备点备鱼点备点备没点备点备点备梅花点备点备自备点备自备西贝点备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 自备
ยินดีต้อนรับเข้าสู่อาจารย์พอดแคสต์คืนนี้เราจะพูดถึงฆาตกรเงียบที่สิงอยู่ในสมาร์ทโฟนของทุกคนในชื่อตอนกลโกงสล็อตปีศาจวินพนักงานออฟฟิศธรรมดาที่ชีวิตกำลังไปได้สวยจนกระทั่งเขาคลิกโฆษณาที่อ้างว่าปันหลักร้อยถอนหลักหมื่นครั้งแรกที่เขาสมัครเขาได้รับโบนัสต้อนรับที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนเป็นคนพิเศษอัลกอริทึมของเว็บพนันถูกออกแบบมาให้เอาใจมือใหม่เสมอครับมันจะปล่อยให้คุณชนะบ่อยๆเพื่อสร้างความมั่นใจปลอมๆว่าคุณมีดวงวินกดสปินไปเพียงไม่กี่ครั้งหน้าจอก็ระเบิดเป็นสีทองพร้อมคำว่าซูเปอร์เมกาวินเงิน 5,000 บาทเข้าบัญชีเขาในเวลาไม่ถึง 5 นาที มันคือเงินที่หาได้ง่ายกว่าการนั่งทำงานทั้งอาทิตย์ และนั่นคือเบ็ดตัวแรกที่ปีศาจเกี่ยวติดปากวินไว้เรียบร้อยแล้วครับ เมื่อวินเริ่มได้ใจ เขาเริ่มมองหากลุ่มนำเล่นใน Telegram และ LINE ที่นั่นเต็มไปด้วยคนที่โชว์สลิปโอนเงินหลักแสนและคำโฆษณาของเซียนสล็อตที่อ้างว่ามีสูตรลับเจาะระบบหลังบ้านคุณรู้ไหมครับว่า 90% ของคนในกลุ่มนั้นคือหน้าม้าพวกเขาใช้โปรแกรมแต่งภาพสลิปปลอมและใช้บัญชีอวตารนับสิบเพื่อมาอวยกันเองว่าตามเซียนคนนี้แล้วรวยวินหลงเชื่อและโอนเงินเข้าเว็บผ่านลิงก์ของเซียนคนนั้นโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าทันทีที่เขาเติมเงินเซียนจะได้รับส่วนแบ่งเปอร์เซ็นต์จากยอดที่วินเสียทันทียิ่งวินเสียมากเซียนยิ่งรวยมันคือขบวนการต้มตุ๋นที่ทำงานสอดประสานกันอย่างลงตัวระหว่างเว็บพนันและเหล่านักต้มตุ๋นออนไลน์ที่อ้างตัวว่าเป็นผู้ช่วยคุณทำไมเราถึงเลิกกดสปินไม่ได้คำตอบอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า Near Miss Effect ครับคุณเคยสังเกตไหมว่าบ่อยครั้งที่สัญลักษณ์รางวัลใหญ่จะหยุดอยู่แค่เกือบจะเรียงกันขาดไปแค่ช่องเดียวหรือเฉียดไปแค่เซนติเมตรเดียวระบบคอมพิวเตอร์ตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นครับงานวิจัยระบุว่าการเกือบชนะกระตุ้นสมองได้แรงพอๆกับการชนะจริงมันทำให้คุณเกิดความคิดที่ว่าอีกนิดเดียวเท่านั้นตาหน้ามาแน่ปีศาจตัวนี้มันฉลาดครับมันไม่ได้ทำให้คุณแพ้รวดเดียวจบแต่มันจะเลี้ยงไข้ให้คุณมีความหวังเพื่อให้คุณควักเงินก้อนสุดท้ายออกมาวางเดิมพันกับความว่างเปล่าที่มันสร้างขึ้นความว่างเปล่านั้นมันไม่ได้มาแค่ความเหงาครับแต่มันมาพร้อมกับความแค้นที่วินมีต่อโชคชะตาหลังจากที่วินเห็นสัญลักษณ์แจ็คพอตเฉียดไปเพียงมิลลิเมตรเดียวซ้ำแล้วซ้ำเล่าจิตใต้สำนึกของเขาถูกหลอกจนเชื่อไปแล้วว่าตาหน้าต้องเป็นของเขาเขาตัดสินใจทำสิ่งที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตนั่นคือการเปิดแอปกู้เงินนอกระบบที่เด้งขึ้นมาคู่กับเว็บพนันกู้สิแล้วแกจะได้ทุนคืนแค่10,000เดียวถ้าแตกมาก็ปิดหนี้ได้หมดเสียงกระซิบของปีศาจในใจวินดังกลบเสียงด่าทอของสติสัมปชัญญะไปจนสิ้นเขาเริ่มกู้จากเจ้าที่1ไปเจ้าที่2และเจ้าที่3โดยไม่สนเลยว่าดอกเบี้ยมันโหดร้ายขนาดไหนคืนนั้นวินไม่ได้นอนเลยครับถ้าเที่ยงนี้เงินไม่เข้ามึงเตรียมบอกลาที่ซุกหัวนอนได้สล็อตออนไลน์เพียงแค่กดก็ซวยได้ว้าวสล็อตออนไลน์ฝากจนหลอนยอดถอนไม่เหลือ สวัสดีครับทุกคนพบกับผมช่อง Stop Gaming หยุดการพนันนะครับวันนี้ก็มาดึกหน่อยนะครับผมเพราะว่าก็มาตามให้กับผู้เล่นแต่ละคนได้100 คนเนี่ยสมมุตินะครับ95 คนเนี่ยเสียแน่นอนอีก5 คนได้
ณตอนที่ผมขึ้นมาแล้วเนี่ยคือผมใหญ่สุดแล้ว คราวนี้ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบก็มากมายเลยผู้จัดการหน้าที่ต้องทำอะไรบ้างฮะ ที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือว่ายอด ลองจินตนาการถึงเช้าวันทำงานที่คุณต้องฝ่ารถติดแสนสาหัสในกรุงเทพมหานคร คุณอุตส่าห์เข้านอนเร็ว และคิดว่าได้นอนหลับพักผ่อนครบ 8 ชั่วโมงแล้ว แต่พอตื่นขึ้นมากลับรู้สึกว่าร่างกายหนักอึ้งเหมือนคนไม่ได้นอน คุณลากตัวเองไปทำงานพร้อมกับความเหนื่อยล้าสะสมที่เกาะกินอยู่ลึกๆ นี่คืออาการออฟฟิศซินโดรมและภาวะหมดไฟที่คนวัยทำงานส่วนใหญ่ต้องเผชิญ มันมีสวิตช์ลับสวิตช์หนึ่งที่ซ่อนอยู่ภายในตัวคุณ สวิตช์นี้คือตัวตัดสินว่าคุณจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับความอ่อนล้าหรือตื่นขึ้นมาพร้อมกับร่าง ลึกเข้าไปในป่าดิบชื้นโบราณของคองโกที่ถูกปกคลุมไปด้วยแมกไม้หนาทึบและดูลึกลับมันได้ซ่อนความลับที่ทำให้นักสำรวจและนักวิทยาศาสตร์ต้องหนักใจมาหลายยุคหลาย คุณเคยคิดไหมครับว่าถ้ามีคนตั้งใจมาหาเรื่องคุณด้วยคำถามที่ถูกออกแบบมาให้เป็นกับดักสองทางชนิดที่ว่าตอบซ้ายก็ผิดตอบขวาก็พังคุณจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์นั้นได้อย่างไรย้อนกลับไปเมื่อ 2,500 กว่าปีก่อนณนครราชคฤห์อันยิ่งใหญ่มีแผนการล้มล้างความน่าเชื่อถือที่ถูกวางไว้อย่างแยบยลโดยนิครนนาตบุตรศาสดาผู้ยิ่งใหญ่แห่งศาสนาเชนเป้าหมายของเขาในครั้งนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนครับแต่เป็นพระพุทธเจ้าแผนการนี้ถูกคิดคำนวณมาอย่างดีเยี่ยมชนิดที่ว่าถ้าพระพุทธเจ้าทรงตอบพลาดไปแม้แต่คำเดียวภาพลักษณ์ความเคารพศรัทธาที่มหาชนมีให้จะต้องพังทลายลงในพริบตาก่อนที่เราจะดำดิ่งลงไปในเรื่องราวการเชือดเฉือนปัญญาที่ลึกซึ้งและตื่นเต้นที่สุดเรื่องหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์พุทธกาลฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ช่องตามเรื่องเล่าของเราเพื่อเป็นธรรมทานอันยิ่งใหญ่และเป็นกำลังใจให้พวกเราผลิตผลงานดีๆด้วยนะครับเอาละครับเมื่อพร้อมแล้วเรามาร่วมย้อนเวลาไปด้วยกันในยุคสมัยที่ชมพูทวีปคุกรุ่นไปด้วยการแสวงหาทางจิตวิญญาณนครราชคฤห์ถือเป็นศูนย์กลางของนักบวชและเจ้าลัทธิต่างๆหนึ่งในลัทธิที่มีอิทธิพลสูงสุดในเวลานั้นคือนิครนหรือศาสนาเชนซึ่งท่านนิครนนาตบุตรเป็นศาสดาผู้คนมากมายตั้งแต่ชาวบ้านธรรมดาไปจนถึงกษัตริย์ต่างก็ให้ความเคารพนับถือท่านอย่างสุดหัวใจแต่ว่าการปรากฏตัวของพระโคดมพุทธเจ้าได้สร้างแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่คลื่นแห่งความศรัทธาของมหาชนเริ่มหลั่งไหลไปทางฝั่งของพระองค์มากขึ้นด้วยธรรมะที่เปิดกว้างมีเหตุมีผลและสามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองจำนวนสาวกของพระองค์เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแน่นอนครับว่าสถานการณ์นี้ย่อมสร้างความไม่สบายใจให้กับเจ้าลัทธิอื่นๆอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้วันหนึ่งท่ามกลางความเงียบสงบแต่ภายในใจของศาสดาเชนกลับร้อนรุ่มท่านได้ส่งคนไปเชิญตัวอภัยราชกุมารพระราชโอรสของพระเจ้าพิมพิสารซึ่งเป็นสาวกสำคัญของลัทธินิครนให้มาเข้าพบอภัยราชกุมารนั้นทรงเป็นผู้มีสติปัญญาเฉียบแหลมเป็นที่เกรงขามในราชสำนักเมื่อเสด็จมาถึงและประทับนั่งเรียบร้อยแล้วนิครนนาตบุตรไม่รอช้ารีบเอ่ยปากเข้าสู่แผนการที่ตนเตรียมไว้ทันทีข้าแต่พระกุมารนิครนนาตบุตรเริ่มบทสนทนาด้วยน้ำเสียงจริงจังท่านจงยกวาทะโต้เถียงกับพระสมณโคดมเถิดหากท่านต้อนพระสมณโคดมให้จนมุมได้ชื่อเสียงอันยิ่งใหญ่จะตกเป็นของท่านผู้คนทั้งมคธจะพากันสรรเสริญว่าอภัยราชกุมารสามารถล้มล้างวาทะของพระพุทธเจ้าได้อภัยราชกุมารขมวดคิ้วเล็กน้อยทรงทราบดีว่าพระพุทธเจ้านั้นทรงมีสติปัญญาและวาทศิลป์ที่เป็นเลิศการจะไปโต้เถียงเพื่อเอาชนะไม่ใช่เรื่องง่ายจึงตรัสถามกลับไปว่าท่านอาจารย์พระสมณโคดมนั้นทรงมีฤทธิ์มากทรงมีอานุภาพมากการที่ข้าพเจ้าจะไปยกวาทะโต้เถียงด้วยข้าพเจ้าจะใช้คำถามอันใดเล่าที่จะต้อนพระองค์ให้จนมุมได้รอยยิ้มปรากฏที่มุมปากของนิครนนาตบุตรท่านอธิบายสุดยอดแผนการที่เรียกว่าอุพโตโกติกะปัญหาซึ่งเป็นคำถามแบบเขาสัตว์ที่แทงเข้าทางไหนก็เจ็บท่านจงทูลถามอย่างนี้ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระตถาคตจะทรงตรัสพระวาจาอันไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่พอใจของผู้อื่นบ้างหรือไม่ถ้าพระสมณโคดมตอบว่าตรัสท่านจงรุกคาดด้วยคำถามที่ว่าถ้าเช่นนั้น
พระองค์จะมีความต่างอะไรกับปุถุชนทั่วไปเล่าหรือถ้าหากพระองค์ตอบว่าไม่ตรัสท่านจงตอกย้ำกลับไปว่าถ้าเช่นนั้นทำไมพระองค์ถึงได้ตรัสพยากรณ์ว่าพระเทวทัตจะต้องตกนรกขุมตาปณะเป็นเวลาตั้งกับจนทำให้พระเทวทัตเสียใจอย่างหนักเล่าเห็นไหมพระกุมารคำถามนี้เปรียบเสมือนก้างชิ้นใหญ่ไม่ว่าจะกลืนหรือถมออกมาก็ล้วนสร้างความเจ็บปวดทั้งสิ้นเมื่อฟังแผนการจบลงอภัยราชกุมารทรงนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งทบทวนความแยบคายของคำถามกับดักนี้ก่อนจะประนมอัญชลีรับปากอาจารย์อย่างหนักแน่นพระองค์เสด็จขึ้นประทับบนรถพระที่นั่งสั่งสารถีมุ่งหน้ากลับพระราชวังเพื่อเตรียมการเชิญพระพุทธเจ้ามาเสวยภัตตาหารในวันพรุ่งนี้โดยซ่อนจุดประสงค์ที่แท้จริงไว้ภายใต้รอยยิ้มและการต้อนรับอันอบอุ่นรุ่งอรุณแห่งวันใหม่มาเยือนบรรยากาศภายในพระราชวังของอภัยราชกุมารเต็มไปด้วยความขวักไขว่เหล่าข้าราชบริพารต่างตระเตรียมภัตตาหารอันประณีตกลิ่นหอมกรุ่นของอาหารมงคลลอยอบอวลไปทั่วบริเวณทุกสิ่งถูกจัดเตรียมไว้อย่างสมพระเกียรติเพื่อต้อนรับพระพุทธเจ้าและเหล่าพระสาวกแต่ทว่าภายใต้ความสงบงามของการเตรียมงานนี้ภายในพระทัยของอภัยราชกุมารกลับเต้นระรัวพระองค์เฝ้าทบทวนคำถามกับดักเขาสัตว์ที่อาจารย์เสี่ยมสอนมานั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าทรงมั่นใจเหลือเกินว่าวันนี้แหละพระสมณโคดมจะต้องจนมุมด้วยวาทะของพระองค์อย่างแน่นอนเมื่อถึงเวลาอันสมควรพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยเหล่าพระภิกษุสงฆ์ก็เสด็จดำเนินมาถึงพระพักตร์ของพระพุทธองค์ผ่องใสเบิกบานพระอากัปกิริยาสงบเยือกเย็นทุกย่างก้าวเปี่ยมล้นด้วยสติและความเมตตาอภัยราชกุมารเห็นดังนั้นก็รีบเสด็จออกไปต้อนรับด้วยความนอบน้อมนิมนต์ให้พระพุทธองค์เสด็จขึ้นประทับบนพุทธอาฏจากนั้นพระกุมารก็ทรงอังคาสประเคนภัตตาหารอันประณีตด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เองทรงดูแลประนิบัติพระพุทธเจ้าจนเสร็จสิ้นภัตตกิจเวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าในความรู้สึกของอภัยราชกุมารจนกระทั่งพระพุทธเจ้าทรงเสวยเสร็จทรงล้างพระหัตถ์และวางบาตรลงเป็นสัญญาณว่าภัตตกิจได้เสร็จสิ้นแล้วบัดนี้บรรยากาศภายในห้องโถงเงียบสงัดลงราวกับไม่มีคนอยู่ทุกสายตารอบข้างต่างจับจ้องมาที่พระบรมศาสดาอภัยราชกุมารทราบดีว่าวินาทีประวัติศาสตร์ที่ทรงรอคอยได้มาถึงแล้วพระองค์ทรงสูดลมหายใจเข้าลึกๆขยับเข้าไปประทับนั่งณเบื้องพระพักตร์ทรงประนมอัญชลีขึ้นด้วยท่าทีเคารพแต่แววตากลับซ่อนความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะไว้อย่างมิดชิดข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอภัยราชกุมารกราบทูลด้วยน้ำเสียงดังกังวานชัดเจนข้าพระองค์มีข้อสงสัยบางประการอยากจะกราบทูลถามพระตถาคตจะทรงตรัสพระวาจาอันไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่พอใจของผู้อื่นบ้างหรือไม่พระพุทธเจ้าข้าสิ้นประโยคคำถามความเงียบยิ่งโรยตัวปกคลุมหนักอึ้งขึ้นไปอีกเหล่าข้าราชบริพารต่างกลั้นหายใจรอฟังคำตอบคำถามนี้หากฟังดูเผินๆอาจเหมือนคำถามทั่วไปแต่มันคือมีดสองคมที่ถูกลับมาอย่างคมกริบถ้าตอบว่าใช่ก็จะถูกโจมตีทันทีว่าทรงไม่ต่างอะไรกับปุถุชนที่ยังพูดจาให้คนอื่นเจ็บช้ำแต่ถ้าตอบว่าไม่ตรัสก็จะถูกไล่ต้อนเรื่องที่ทรงเคยตรัสพยากรณ์จนทำให้พระเทวทัตโกรธแค้นอภัยราชกุมารจ้องมองพระพักตร์รอคอยให้พระพุทธองค์ตกลงไปในหลุมพรางพระพุทธองค์ทรงประทับนิ่งไปชั่วครู่พระเนตรที่เปี่ยมล้นด้วยความเมตตาทอดพระเนตรมองอภัยราชกุมารทรงอย่างรู้ได้ในทันทีถึงเจตนาเบื้องหลังคำถามนี้ด้วยพระสัพพัญญุตญาณพระพุทธองค์ทรงทราบดีว่านี่คือแผนการของนิกรณฑนาถบุตรทว่าแทนที่จะทรงแสดงความลำบากพระทัยพระพุทธองค์กลับแย้มพระโอษฐ์น้อยๆเป็นรอยยิ้มของผู้ที่อยู่เหนือความขัดแย้งก่อนที่พระองค์จะตรัสกลับไปด้วยสุรเสียงที่นุ่มนวลแต่ทรงพลังสะกดทุกผู้คนให้ตั้งใจรับฟังดูกรกุมารพระพุทธองค์ตรัสขึ้นอย่างแช่มช้าปัญหาข้อนี้จะวิสัชนาโดยส่วนเดียวไม่ได้เลยคำตอบนั้นสั้นกระชับแต่กลับทำให้อภัยราชกุมารถึงกับชะงักงัน
พระกุมารทรงเตรียมพร้อมรับมือไว้เฉพาะกับคำตอบว่าใช่หรือไม่ใช่เท่านั้นแต่พระพุทธองค์กลับทรงปฏิเสธที่จะเลือกทางใดทางหนึ่งทรงฉีกกรอบคำถามทิ้งไปอย่างสิ้นเชิงคำตอบที่ว่าตอบแบบฟันธงลงไปทางเดียวไม่ได้เป็นสิ่งที่อาจารย์ไม่ได้เตรียมการป้องกันไว้ให้อภัยราชกุมารทรงรู้สึกเหมือนคนที่ง้างหมัดสุดแรงแต่ชกโดนเพียงอากาศธาตุภายในพระทัยทรงคิดกังวลอย่างหนักว่านิกรณฑะทั้งหลายคงถึงกราวพินาศเสียแล้วแผนการของเราล้มเหลวลงอย่างไม่เป็นท่าเสียแล้วความตกตะลึงระคนเลื่อมใสแล่นพล่านไปทั่ววรกายของอภัยราชกุมารพระองค์ทรงประนมหัดนิ่งสายตาที่เคยเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะบัดนี้กลับแปรเปลี่ยนเป็นความอัศจรรย์ใจอย่างที่สุดพระองค์ทรงรำพึงออกมาด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือเล็กน้อยว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าพวกนิครนเสื่อมแล้วหนอพวกนิครนชิบหายเสียแล้วหนอที่บังอาจคิดคำถามนี้ขึ้นมาเพื่อหวังจะทำลายพระองค์ท่านอาจารย์นิครนนาฏบุตรช่างไม่รู้อะไรเลยจริงๆในขณะนั้นเองบนพระเพลาหรือตักของอภัยราชกุมารมีพระกุมารน้อยเพิ่งประสูติได้ไม่นานนอนอยู่เด็กทารกกำลังส่งเสียงอ้อแอไร้เดียงสาพระพุทธเจ้าทรงทอดพระเนตรมองทารกน้อยด้วยความเมตตาอันหาประมาณมิได้แล้วทรงฉวยจังหวะนี้ตรัสถามอภัยราชกุมารกลับไปทันทีเพื่อแสดงความจริงแท้แห่งคำสอนของพระองค์ดูกระกุมารท่านจะคิดอย่างไรสุรเสียงของพระองค์อบอุ่นและนุ่มนวลอย่างยิ่งหากเด็กทารกคนนี้ซึ่งกำลังนอนอยู่บนตักของท่านใส่เศษไม้หรือก้อนกรวดเล็กๆเข้าไปในปากด้วยความซุกซนและไร้เดียงสาในขณะที่ตัวท่านหรือพี่เลี้ยงมิได้ทันระมัดระวังท่านจะจัดการกับลูกน้อยของท่านในสถานการณ์เช่นนั้นอย่างไรอภัยราชกุมารกราบทูลตอบโดยไม่ต้องเสียเวลาคิดเลยแม้แต่น้อยข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ก็ต้องรีบนำเศษไม้หรือก้อนกรวดนั้นออกจากปากของแกในทันทีพระพุทธเจ้าข้าแล้วถ้าหากท่านนำมันออกยากล่ะท่านจะทำอย่างไรพระพุทธองค์ตรัสถามต่อด้วยพระอาการสงบหากข้าพระองค์ไม่สามารถเอามันออกได้โดยง่ายอภัยราชกุมารกราบทูลด้วยความรักและเป็นห่วงในตัวลูกน้อยอย่างสุดซึ้งข้าพระองค์คงต้องใช้มือซ้ายประคองศีรษะของแกให้มั่นแล้วใช้นิ้วมือคล้องเป็นขอค่อยๆล้วงและเกี่ยวเอาเศษสิ่งแปลกปลอมนั้นออกมาให้ได้แม้ว่าการทำเช่นนั้นอาจจะทำให้เนื้อปากของแกต้องถลอกมีเลือดไหลซิบออกมาหรือต้องเจ็บปวดร้องไห้จ้าข้าพระองค์ก็จำเป็นต้องทำพระพุทธเจ้าข้าทำไมท่านถึงต้องยอมทำถึงขนาดนั้นเล่าทั้งที่รู้ว่ามันจะทำให้ทารกน้อยต้องเจ็บปวดและทรมานพระพุทธองค์ตรัสถามเพื่อขยายความอภัยราชกุมารทรงเงยพระพักขึ้นสบพระเนตรกับพระบรมศาสดาแล้วกราบทูลด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความรักของคนเป็นพ่อข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเหตุผลเดียวที่ข้าพระองค์ต้องทำเช่นนั้นก็เพราะความรักความเอ็นดูและความปรารถนาดีต่อลูกน้อยข้าพระองค์ไม่อาจปล่อยให้เศษสิ่งของเหล่านั้นหลุดร่วงลงไปในลำคอซึ่งอาจอุดตันทางเดินหายใจจนเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ความเจ็บปวดเพียงชั่วครู่นั้นจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งเพื่อรักษาชีวิตอันมีค่าของเขาไว้พระพุทธเจ้าข้าคำตอบของอภัยราชกุมารนั้นแสดงถึงสัญชาตญาณความรักที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริงพระพุทธองค์ทรงสดับแล้วทรงประทานสาธุการก่อนจะทรงนำเอาอุปมาอุปไมยเรื่องเด็กทารกนี้มาเชื่อมโยงเข้ากับพฤติกรรมการตรัสวาจาของพระตถาคตอย่างลึกซึ้งดูกระกุมารพระพุทธเจ้าตรัสด้วยกระแสเสียงที่เปี่ยมด้วยความเมตตาว่าตถาคตก็มีความเอ็นดูในหมู่สัตว์เช่นเดียวกับที่ท่านมีต่อลูกน้อยนี้วาจาใดที่ตถาคตรู้ว่าไม่จริงไม่แท้ไม่ประกอบด้วยประโยชน์และวาจานั้นไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่พึงใจของคนอื่น
ตถาคตจะไม่กล่าววาจานั้นเลย แม้วาจาใดที่ตถาคตรู้ว่าจริงว่าแท้แต่ไม่มีประโยชน์และไม่เป็นที่พอใจของคนอื่นตถาคตก็จะไม่กล่าวเช่นกันส่วนวาจาใดที่ตถาคตรู้ว่าจริงว่าแท้และมีประโยชน์ยิ่งแม้ว่าวาจานั้นจะไม่เป็นที่รักหรือไม่เป็นที่พอใจของผู้อื่นตถาคตย่อมจะเลือกการเวลาที่เหมาะสมและคู่ควรที่สุดเพื่อกล่าววาจานั้นออกไปพระพุทธองค์เริ่มจำแนกประเภทของวาจาอย่างละเอียดเพื่อให้อภัยราชกุมารได้เห็นภาพชัดว่าถ้อยคำของพระองค์ในแต่ละครั้งไม่เคยมีเจตนาเพื่อทำร้ายหรือทำให้ใครต้องช้ำใจแต่ทุกถ้อยคำเป็นไปเพื่อประโยชน์สูงสุดของมวลมนุษยชาติประดุจดังบิดาผู้เปี่ยมด้วยความรักที่ยอมล้วงคอลูกน้อยแม้รู้ว่าลูกจะเจ็บตัวเพื่อดึงเอาสิ่งที่เป็นพิษภัยออกมาและรักษาชีวิตของลูกให้รอดพ้นจากภัยอันตรายพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงขยายความต่อไปอย่างแจ่มแจ้งเพื่อให้อภัยราชกุมารได้เห็นความบริสุทธิ์ใจในการสื่อสารของพระองค์อย่างหมดจดปราศจากข้อกังขาพระองค์ทรงจำแนกวาจาออกเป็น6สถานการณ์อย่างละเอียดลึกซึ้งทรงอธิบายว่าวาจาประเภทแรกคือคำพูดที่ตถาคตรู้อยู่แก่ใจว่าไม่จริงไม่แท้ไม่มีประโยชน์และไม่เป็นที่รักหรือไม่เป็นที่พอใจของผู้อื่นตถาคตย่อมไม่กล่าวคำนั้นเด็ดขาดประการที่สองแม้คำพูดนั้นจะเป็นเรื่องที่ไม่จริงและไม่มีประโยชน์ทว่ากลับเป็นที่รักและพึงพอใจของผู้อื่นตถาคตก็เลือกที่จะไม่กล่าวเช่นกันเพราะนั่นเป็นเพียงการมอมเมาผู้คนด้วยคำหวานอันไร้แก่นสารและสาระตรงนี้แหละครับที่เป็นมุมมองที่คมคายมากเพราะในโลกของความเป็นจริงหลายครั้งเรามักจะพบเจอผู้คนที่ยอมเอ่ยคำเยินยอประจบประแจงที่ปราศจากความสัตย์จริงเพียงเพื่อหวังผลประโยชน์ส่วนตนชั่วครั้งชั่วคราวแต่สุดท้ายแล้วกลับสร้างความเสียหายอันใหญ่หลวงในอนาคตซึ่งพระพุทธองค์ทรงหลีกเลี่ยงวาจาเคลือบยาพิษประเภทนี้อย่างสิ้นเชิงแล้วคำประเภทอื่นล่ะพระพุทธองค์ทรงอธิบายต่อว่าประการที่3แม้คำพูดนั้นจะเป็นเรื่องจริงแท้แน่นอนแต่ถ้าตรวจสอบแล้วว่าไม่มีประโยชน์และไม่เป็นที่พึงใจของผู้อื่นตถาคตก็จะไม่กล่าวประการที่4แม้วาจานั้นจะเป็นเรื่องจริงแท้และเป็นที่พึงพอใจของผู้ฟังเป็นอย่างยิ่งแต่หากมองเห็นแล้วว่าไม่มีประโยชน์อันใดแก่จิตใจตถาคตก็เลือกที่จะสงบนิ่งเสียดีกว่าเพราะพระบรมศาสดาทรงให้ความสำคัญกับประโยชน์สุขสูงสุดของผู้รับสารเป็นที่ตั้งเสมอพระองค์ไม่ได้ทรงพูดจาเอาใจผู้คนเพียงเพื่อสร้างความนิยมหรือแสวงหาความเลื่อมใสในหมู่มหาชนแต่ทุกประโยคที่ออกจากพระโอษฐ์ต้องเกื้อกูลต่อการเจริญปัญญาและนำพาไปสู่ความดับทุกข์อย่างแท้จริงเท่านั้นทีนี้ก็มาถึงจุดสำคัญอันเป็นหัวใจหลักของคำถามกับดักของนิครนนั่นคือวาจาประการที่5คำพูดที่เป็นความจริงแท้มีประโยชน์อย่างมหาศาลแต่ไม่เป็นที่รักหรือสร้างความเจ็บปวดรวดร้าวใจแก่ผู้อื่นเมื่อได้รับฟังพระพุทธองค์ตรัสว่าตถาคตย่อมต้องรู้การเวลาอันเหมาะสมและคู่ควรที่สุดในการที่จะกล่าวคำนั้นออกไปเปรียบเสมือนหมอผู้เชี่ยวชาญที่จำเป็นต้องผ่าบาดแผลสดหรือยอมกรอกยาขมเพื่อรักษาชีวิตของคนไข้เอาไว้แม้คนไข้จะต้องร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดทรมานในตอนที่ลงมือรักษาแต่ผลลัพธ์สุดท้ายที่ตามมาคือการรอดพ้นจากความตายและกลับมามีสุขภาพที่ดีขึ้นการที่พระพุทธองค์ทรงพยากรณ์เรื่องพระเทวทัตว่าจะต้องตกลงไปเสวยทุกข์ทรมานในนรกนั้นไม่ได้เกิดจากจิตใจที่โกรธแค้นหรือมุ่งร้ายเลยแม้แต่น้อยแต่เพราะเรื่องนั้นเป็นสัจธรรมความจริงแท้ตามกฎแห่งกรรมและการเตือนสติในเวลานั้นมีประโยชน์อย่างยิ่งยวดเพื่อให้ผู้อื่นได้เกรงกลัวต่อการทำบาปกรรมและตระหนักถึงผลลัพธ์อันน่าสะพรึงกลัวสำหรับวาจาประการสุดท้ายคือคำพูดที่เป็นความจริงแท้มีประโยชน์และเป็นที่รักที่พอใจของผู้อื่นซึ่งแน่นอนว่าพระพุทธองค์ก็ทรงเลือกช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการตรัสเช่นกันทุกถ้อยคำของพระพุทธเจ้าจึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับกระแสอารมณ์ส่วนพระองค์
ไม่ว่าจะเป็นความรักหรือความชังทรงก้าวข้ามอคติทั้งปวงและมุ่งเน้นที่ผลสำฤทธิ์ของการช่วยสรรพสัตว์ให้พ้นทุกข์เป็นสำคัญเมื่ออภัยราชกุมารได้สดับธรรมเทศนาอันลึกซึ้งและเฉียบคมเช่นนี้พระองค์ทรงรู้สึกเหมือนคนที่หลงทางอยู่ท่ามกลางป่าทึบอันมืดมิดแล้วจู่ๆก็มีคนมาจุดประทีปส่องสว่างนำทางให้หรือเหมือนคนที่หงายของที่คว่ำอยู่ให้หงายขึ้นมาเผยความงดงามความกังขาและความตั้งใจที่จะไล่ต้อนเพื่อเอาชนะที่เคยสุมอยู่ในอกละลายหายไปสิ้นทรงตระหนักได้ทันทีว่าความคิดที่จะมาโต้แย้งเพื่อล้มล้างพระบรมศาสดาผู้ทรงปัญญาเลิศภพนี้ช่างเป็นเรื่องที่โง่เขลาและน่าละอายใจยิ่งนักพระราชกุมารทรงก้มกราบลงแทบพระบาทด้วยความศรัทธาอย่างหมดหัวใจอภัยราชกุมารประทับนั่งคุกเข่าลงเบื้องพระพักตร์พระหัตถ์ทั้งสองประนมแนบหว่างพระอุระพระเนตรที่เคยแฝงไปด้วยประกายของการท้าทายและการจับผิดบัดนี้ล้นไปด้วยหยาดน้ำตาแห่งความปีติและสำนึกผิดอย่างสุดซึ้งพระองค์ทรงก้มพระเศียรลงจรดพื้นแถบเบื้องพระยุคลบาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่ามกลางความตกตะลึงระคนประหลาดใจของเหล่าข้าราชบริพารและนางสนมกำนันทั่วทั้งท้องพระโรงกว้างใหญ่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลยว่าพระราชกุมารผู้มีพระปรีชาสามารถผู้เย่อหยิ่งทะนงตนและเป็นถึงองค์อุปถัมภ์คนสำคัญที่คอยปกป้องลัทธินิครนถะมาโดยตลอดจะยอมสยบราบคาบกับพุทธปัญญาของพระสมณโคดมได้อย่างง่ายดายและลึกซึ้งถึงเพียงนี้ภาพที่ปรากฏเบื้องหน้าคือเครื่องพิสูจน์ถึงพลังแห่งความจริงที่ไม่อาจมีสิ่งใดต้านทานได้ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าน้ำเสียงของอภัยราชกุมารสั่นสะท้านทว่ากลับดังกังวานก้องไปทั่วบริเวณข้าพระองค์ช่างโง่เขลานักข้าพระองค์เป็นเหมือนคนตาบอดที่เดินหลงทางเข้าไปในป่าลึกมืดมนและไร้ซึ่งทางออกจนกระทั่งพระองค์ได้ทรงจุดประทีปส่องสว่างนำพาข้าพระองค์ให้ก้าวพ้นจากความมืดมิดนั้นธรรมที่พระองค์ทรงแสดงช่างแจ่มแจ้งเหลือเกินพระพุทธเจ้าข้าช่างไพเราะและลึกซึ้งเกินกว่าที่ปุถุชนผู้มากไปด้วยกิเลสอย่างข้าพระองค์จะจินตนาการถึงได้เปรียบเสมือนบุคคลที่หงายของที่คว่ำอยู่ให้หงายขึ้นเพื่อรับแสงสว่างเปิดเผยสิ่งที่ถูกปิดบังซ่อนเร้นมาเนิ่นนานหรือชี้บอกทางสว่างแก่ผู้ที่หลงทิศทางไปแสนไกลบัดนี้ดวงตาแห่งธรรมของข้าพระองค์ได้เปิดออกแล้วและข้าพระองค์ขอน้อมรับสัจธรรมความจริงนั้นด้วยความเต็มใจอย่างยิ่งพระราชกุมารทรงสูดลมหายใจเข้าลึกรวบรวมความกล้าหาญและความสัตย์จริงทั้งหมดที่มีเพื่อสารภาพความจริงอันน่าละอายที่ถูกซ่อนอยู่เบื้องหลังการนิมนต์พระพุทธเจ้ามาเสวยภัตตาหารอันประณีตในวันนี้พระองค์ผู้เจริญแท้ที่จริงแล้วการที่ข้าพระองค์กราบทูลถามปัญหาเรื่องการตรัสวาจานั้นหาใช่เกิดจากความสงสัยใฝ่รู้ของข้าพระองค์เองไม่แต่เป็นเพราะท่านนิครนถนาถบุตรผู้เป็นศาสดาของเหล่าเจียรถีได้วางแผนการอันแยบยลนี้ขึ้นท่านอาจารย์เรียกปัญหานี้ว่าอุพโตโกติกะปัญหาหรือคำถามแบบเขาสัตว์อันแหลมคมสองแฉกท่านหมายมั่นปั้นมืออย่างที่สุดว่าไม่ว่าพระองค์จะทรงเลือกต่อไปในทิศทางใดพระองค์ก็จะต้องจนมุมและเสื่อมเสียพระเกียรติยศอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ข้าพระองค์รับอาสามาด้วยความหลงผิดหวังเพียงจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สามารถพิชิตวาทะของพระตถาคตได้หวังจะได้รับการสรรเสริญจากผู้คนทั้งมคธรัฐตามคำยุยงแต่บัดนี้ข้าพระองค์ประจักษ์แจ้งแก่ใจแล้วว่าไม่มีวาทะใดในโลกหรือสติปัญญาของสมณพราหมณ์หน้าไหนที่จะสามารถล้มล้างสัจธรรมอันบริสุทธิ์ของพระองค์ได้เลยแผนการของพวกนิครนถะนั้นช่างเป็นความพยายามที่ตีบตันมืดบอดและเต็มไปด้วยมิจฉาทิฏฐิเสียเหลือเกินข้าพระองค์รู้สึกละอายใจในความหลงผิดของตนเองอย่างหาที่สุดไม่ได้บรรยากาศภายในห้องโถงเงียบกริบจนได้ยินเสียงลมหายใจทุกคนต่างรอคอยว่าพระศาสดาจะทรงมีพระพุทธฎีกาตอบโต้การมุ่งร้ายนี้อย่างไรแต่ว่าบนพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคเจ้ากลับไม่มีแม้แต่รอยตำหนิความโกรธเคืองหรือความขุ่นเคืองพระทัยใดๆปรากฏให้เห็นแม้แต่น้อยนิดพระองค์ยังคงประทับนั่งอย่างสงบเยือกเย็นดุจขุนเขาศิลาล้วนที่ไม่หวั่นไหวต่อพายุหมุน
ทรงรับฟังคำสารภาพนั้นด้วยความเมตตาอันหาประมาณมิได้ไม่มีคำตอกย้ำซ้ำเติมไม่มีสายตาแห่งการเย้ยหยันมีแต่ความกรุณาที่แผ่ซ่านออกมาบรรเทาความร้อนรมในใจของผู้หลงผิดเพราะด้วยพระสัพพัญญุตญาณทรงทราบอยู่ดีตั้งแต่ต้นว่ามูลเหตุแห่งคำถามมุ่งร้ายนี้มาจากที่ใดและทรงใช้มันเป็นโอกาสในการโปรดเวไนสัตว์ให้หลุดพ้นข้าแต่พระสุคตเจ้าอภัยราชกุมารกราบทูลต่อไปด้วยหัวใจที่มอบให้แด่พระรัตนตรัยอย่างหมดสิ้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงทรงจำข้าพระองค์ไว้ว่าเป็นอุบาสกผู้ถึงพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะเป็นที่พึ่งที่ระลึกสูงสุดตลอดชีวิตของข้าพระองค์จนกว่าชีวิตจะหาไม่ได้ข้าพระองค์จะไม่ขอหันกลับไปพึ่งพาลัทธิความเชื่ออื่นที่ไร้เหตุผลขาดความกระจ่างแจ้งและตั้งอยู่บนการเอารัดเอาเปรียบทางความคิดอีกต่อไปแล้วพระพุทธเจ้าข้าขอพระองค์โปรดรับข้าพระองค์ไว้เป็นสาวกด้วยเถิดการประกาศตนเป็นอุบาสกของอภัยราชกุมารในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆที่จะมองข้ามได้เลยนะครับมันคือแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในวงการศาสนาของนครราชคฤห์เพราะนั่นหมายถึงว่าเสาหลักที่คอยค้ำจุนลัทธินิครนทะได้พังทลายลงไปแล้วหนึ่งต้นข่าวการเปลี่ยนความศรัทธาของพระราชโอรสของพระเจ้าพิมพิสารมหาราชย่อมต้องแพร่สะพัดออกไปอย่างรวดเร็วราวกับไฟลามทุ่งและเมื่อข่าวนี้ลอยไปเข้าหูของศาสดาเจนผู้ยิ่งใหญ่ของลัทธินิครนทะผู้ซึ่งเคยมั่นใจในแผนการอันแยบยลของตนเองมันย่อมสร้างความปั่นป่วนสั่นคลอนความน่าเชื่อถือและเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์สืบเนื่องที่จะพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ความศรัทธาในชมพูทวีปไปตลอดกาลเพราะความจริงได้พิสูจน์แล้วว่าทองแท้ย่อมไม่แพ้ไฟข่าวใหญ่ระดับพลิกแผ่นดินมคธแพร่สะพัดไปทั่วทุกตรอกซอกซอยของนครราชคฤห์อย่างรวดเร็วประดุจสายลมพายุพ่อค้าหวานนิดที่กำลังตั้งแผงขายของชาวบ้านร้านตลาดที่เดินขวักไขว่ไปจนถึงพราหมณ์ผู้ทรงศีลตามศาลาพักใจต่างพากันจับกลุ่มซุบซิบนินทากันด้วยความตื่นตะลึงและแทบไม่อยากเชื่อหูตัวเองเสียงกระซิบกระซาบดังระงมไปทั่วเมืองพวกท่านได้ยินข่าวหรือยังเจ้าชายอภัยราชกุมารผู้เป็นดั่งเสาหลักอันแข็งแกร่งของลัทธินิครนบัดนี้ทรงยอมสิโรราบประกาศตนเป็นอุบาสกของพระสมณะโคดมไปเสียแล้วข่าวนี้ไม่ใช่แค่เรื่องซุบซิบธรรมดาครับแต่มันคือแรงสั่นสะเทือนทางการเมืองและศาสนาครั้งมโหฬารเพราะการสูญเสียผู้สนับสนุนระดับราชวงศ์ย่อมหมายถึงการสูญเสียทั้งทรัพยากรความเคารพและพื้นที่ทางสังคมอย่างมหาศาลตัดภาพมาที่อารามของเหล่านิครนซึ่งตั้งอยู่ชานเมืองบรรยากาศที่เคยเงียบสงบตามวิถีของผู้บำเพ็ญตบะบัดนี้กลับถูกปกคลุมไปด้วยเมฆหมอกแห่งความตึงเครียดและหวาดวิตกสาวกหลายคนจับกลุ่มคุยกันด้วยใบหน้าซีดเผือดท่ามกลางความวุ่นวายนั้นภายในห้องโถงใหญ่ท่านนิครนนาฏบุตรศาสดาผู้ยิ่งใหญ่แห่งลัทธิเชนกำลังประทับนั่งนิ่งอยู่บนอาสนะภายนอกดูสงบเยือกเย็นแต่ภายในจิตใจกลับร้อนรุ่มดังถูกไฟบรรลัยกันละแผดเผาเมื่อสาวกคนสนิทคลานเข่าเข้ามารายงานรายละเอียดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพระราชวังให้ฟังจนจบเป็นไปไม่ได้เสียงของนิครนนาฏบุตรแห่พระเล็ดลอดออกมาจากไรฟันที่ขบกันแน่นอภัยราชกุมารเป็นผู้มีสติปัญญาเฉียบแหลมหาใครเปรียบสำเรายังมอบสุดยอดอาวุธทางปัญญาอย่างอุปโตโกติกะปัญหาให้ไปแท้ๆคำถามกับดักเขาสัตว์ที่ไม่มีวันดิ้นหลุดสมณะโคดมจะเอาตัวรอดและพลิกสถานการณ์กลับมาได้อย่างไรกันสาวกที่รายงานก้มหน้าลงต่ำเหงื่อเย็นผุดพรายเต็มหน้าผากก่อนจะละล่ำละลักเล่าต่อว่าพระสมณะโคดมไม่ได้ตรัสตอบรับหรือปฏิเสธขอรับท่านอาจารย์แต่พระองค์กลับทรงใช้ความนิ่งสงบดึงเอาความรักของคนเป็นพ่อที่มีต่อทารกน้อยมาเป็นอุปมาอุปไมยทรงอธิบายถึงเจตนาอันบริสุทธิ์ในการกล่าววาจาว่าทุกถ้อยคำล้วนเปี่ยมด้วยความเมตตาและมุ่งหวังประโยชน์สูงสุดแก่สัตว์โลกประดุจพ่อที่ยอมล้วงคอลูกเพื่อเอาสิ่งมีพิษออกแม้ลูกจะเจ็บปวดก็ตามคำตอบนั้นลึกซึ้งและไร้ช่องโหว่จนทำให้พระราชกุมารทรงตาสว่างและยอมจำนนในทันทีเลยขอรับเมื่อได้ฟังดังนั้น
ความโกรธเกรี้ยวก็แล่นพล่านขึ้นเป็นริ้วๆบนใบหน้าของศาสดาเชนท่านตระหนักได้ทันทีว่าแผนที่คิดว่าสมบูรณ์แบบที่สุดกลับถูกทำลายลงอย่างย่อยยับด้วยพระสัพพัญญุตญาณที่เหนือล้ำกว่าหลายขุมแต่ด้วยทิฏฐิมานะของเป็นเจ้าลัทธิผู้ยิ่งใหญ่ท่านจะยอมรับความพ่ายแพ้อย่างตรงไปตรงมาไม่ได้นิครนนาฏบุตรผุดลุกขึ้นยืนสะบัดชายผ้าอย่างแรงชี้มือออกนอกหน้าต่างแล้วประกาศก้องต่อหน้าเหล่าสาวกด้วยน้ำเสียงดุดันว่าไม่ใช่เพราะปัญญาหรอกสมณะโคดมผู้นี้มีมายาเป็นวัตตนียมายามนดลใจอันร้ายกาจที่สามารถกลับใจคนได้สมณะรูปนี้ใช้มนต์ขลังให้สาวกของเดรัจฉีอื่นต้องหลงไหลมัวเมาและยอมเปลี่ยนใจไปเป็นพวกของตนอภัยราชกุมารเพียงแค่ถูกมนต์ดำนั้นครอบงำจิตใจชั่วขณะเท่านั้นเองข้อกล่าวหาเรื่องมนต์กลับใจคนนี้เป็นข้ออ้างที่เหล่านักบวชนอกศาสนามักนำมาโจมตีพระพุทธเจ้าเพื่อรักษาศรัทธาของสาวกตนเองแต่นิครนนาฏบุตรทรงรู้ดีว่ามันซื้อเวลาได้ไม่นานนักการสูญเสียอภัยราชกุมารทำให้ลัทธิเชนตกที่นั่งลำบากหากปล่อยไว้เช่นนี้คลื่นความศรัทธาจะพัดพาผู้คนไปหาพระพุทธศาสนาจนหมดสิ้นท่านศาสดาต้องเรียบหาใครสักคนที่เก่งกาจพอจะต้านทานวาทะของพระพุทธเจ้าได้ใครที่มีวาทศิลป์เป็นเลิศและมีจิตใจที่แข็งแกร่งพอจะไม่ถูกมนมายานั้นครอบงำใจท่านเริ่มกวาดสายตาและใช้ความคิดอย่างหนักเพื่อค้นหาหมากตัวใหม่ที่จะนำมาเดินบนกระดานแห่งความขัดแย้งนี้สายตาของนิครนนาฏบุตรที่เคยกวาดมองไปรอบห้องอย่างร้อนรุ่มบัดนี้หยุดนิ่งและทอประกายวาวโรดขึ้นมาอีกครั้งเมื่อนึกถึงชื่อของมหาเศรษฐีผู้หนึ่งชายผู้เป็นเสมือนไพ่ตายใบสุดท้ายที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาสาวกคฤหัสถ์ทั้งหมดของลัทธินิครนบุคคลผู้นั้นมีนามว่าอุบาลีคฤหบดีอุบาลีคฤหบดีไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดานะครับแต่เป็นมหาเศรษฐีผู้มั่งคั่งแห่งเมืองนาลันทาผู้เพียบพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติและบริวารที่สำคัญท่านเป็นนักปราชญ์ผู้มีฝีปากกล้าเป็นเลิศในการโต้วาทีและมีความศรัทธาต่อลัทธินิครนอย่างฝังรากลึกชนิดที่เรียกว่ายอมถวายชีวิตให้เลยทีเดียวความเก่งกาจของอุบาลีเลื่องลือไปไกลใครต่อใครต่างก็แกรงขามในวาทศิลป์นิครนนาฏบุตรทรงมั่นใจยิ่งนักว่าหากเป็นอุบาลีมนมายาใดๆของพระสมณโคดมย่อมไม่อาจเจาะทะลวงกำแพงแห่งศรัทธานี้ไปได้อย่างแน่นอนเมื่อคิดได้ดังนี้ท่านศาสดาเชนจึงรีบส่งคนสนิทไปเชิญตัวอุบาลีคฤหบดีมาพบเป็นการด่วนทันทีที่มหาเศรษฐีแห่งนาลันทาก้าวเข้ามาในอารามบรรยากาศอันตึงเครียดที่แผ่ปกคลุมอยู่ก็ดูเหมือนจะคลี่คลายลงสาวกเชนหลายคนมองไปที่อุบาลีราวกับมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อุบาลีคฤหบดีเดินเข้าไปกราบแทบเท้าท่านอาจารย์อย่างเคารพอย่างสูงสุดก่อนจะนั่งลงอย่างสงบเพื่อรอคอยรับฟังคำบัญชาอุบาลีนิครนนาฏบุตรเริ่มต้นบทสนทนาด้วยน้ำเสียงที่พยายามข่มความขุ่นมัวเอาไว้ท่านคงได้ยินข่าวเรื่องอภัยราชกุมารแล้วสินะช่างน่าเจ็บใจนักที่ศิษย์เอกของเราต้องมาเสียรู้พลาดท่าตกเป็นเหยื่อมนต์วัตนีมายาของพระสมณโคดมจนยอมละทิ้งศรัทธาที่เคยมีต่อเราไปจนหมดสิ้นบัดนี้ชื่อเสียงของลัทธิเรากำลังถูกสั่นคลอนอย่างหนักหากปล่อยให้สถานการณ์เป็นเช่นนี้ต่อไปความล่มสลายคงมาเยือนพวกเราในไม่ช้าเป็นแน่อุบาลีคฤหบดีขมวดคิ้วแน่นแววตาฉายชัดถึงความไม่พอใจอย่างรุนแรงเมื่อได้ยินว่าอาจารย์และลัทธิที่ตนรักถูกเหยียดหยามข้าแต่ท่านอาจารย์ข้าพเจ้าได้ทราบข่าวมาบ้างแล้วขอรับท่านอาจารย์ช่างน่าเสียดายยิ่งนักที่อภัยราชกุมารมีจิตใจที่ไม่หนักแน่นพอจึงถูกมนต์ดลใจนั้นล่อลวงเอาได้โดยง่ายนิครนนาฏบุตรจ้องมองอุบาลีด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความหวังก่อนจะเอ่ยประโยคสำคัญออกมาอุบาลีเอ๋ยในบรรดาสาวกของเราทั้งหมดไม่มีใครอีกแล้วที่จะมีสติปัญญาและวาทศิลป์เทียบเท่ากับท่านจงไปยกวาทะโต้เถียงกับพระสมณโคดมเถิดไปกระชากหน้ากากและทำลายมนมายานั้นให้สิ้นซากแสดงให้ชาวมคธเห็นว่าสติปัญญาที่แท้จริงของลัทธิเรานั้นเหนือล้ำกว่าพระสมณโคดมมากมายเพียงใด
คำกล่าวนั้นเปรียบเสมือนการสุมไฟลงในกองเพลิง อุบาลีคฤหบดีพูดเต็มไปด้วยความทะนงตนและความเชื่อมั่นในสติปัญญาของตนเอง ยืดอกขึ้นรับคำท้าทายนั้นทันทีโดยปราศจากความลังเลใดๆรอยยิ้มเย่อหยิ่งปรากฏขึ้นบนใบหน้าของมหาเศรษฐีนักโต้วาทีข้าแต่ท่านอาจารย์ท่านจงวางใจเถิดข้าพเจ้าจะไปยกวาทะโต้เถียงกับพระสมณโคดมด้วยตัวเองข้าพเจ้าจะใช้คำถามไล่ต้อนดึงซ้ายลากขวาเปรียบเสมือนบุรุษผู้มีกำลังมหาศาลจับขนแกะที่ยาวสลวยดึงถึงไปมาข้าพเจ้าจะซักไซจนพระสมณโคดมต้องงงงวยและไม่อาจหาคำตอบมาโต้แย้งได้ข้าพเจ้าจะสลัดวาทะของพระสมณโคดมให้ลุดลุ่ยเหมือนคนจับกระบุงใหญ่ที่เต็มไปด้วยขยะแล้วคว่ำสลัดทิ้งจนหมดสิ้นหรือเหมือนช่างต้มสุราจับตะแกรงกรองจุ่มลงในน้ำลากไปซ้ายขวาเพื่อล้างให้สะอาดฉันใดก็ฉันนั้นข้าพเจ้าจะชำระล้างความน่าเชื่อถือของพระสมณโคดมให้หมดสิ้นไปในวันพรุ่งนี้เลยขอรับคำประกาศกล้าวเปรียบเปรยด้วยอหังการของอุบาลีเรียกเสียงฮือฮาและรอยยิ้มแห่งความหวังให้กลับคืนมาที่ใบหน้าของนิครนนาถบุตรและเหล่าสาวกอีกครั้งพวกเขาต่างจินตนาการถึงภาพความพ่ายแพ้อย่างราบคาบของพระพุทธเจ้าไปล่วงหน้าแล้วโดยไม่มีใครตระหนักรู้เลยแม้แต่น้อยว่าการส่งอุบาลีไปเผชิญหน้ากับพระบรมศาสดาในครั้งนี้จะกลายเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของนิครนนาถบุตรและจะเป็นจุดเริ่มต้นของความสูญเสียที่ไม่ถึงเวลาอาจจะดึงกระปิออกวันนี้หัวหน้าพันธมิตรได้พา พวกเราสั่งอาหารกันทำไมต้องมาร้านพี่ปองตลอดเลยเอาก็รู้ว่าพวกเขาปากไม่ค่อยดีอ่ะไอ้เนี่ยมันตัวของสนุกของเราของเล่นของเราแล้ววันนี้เป็นไงแท็กซี่ขับกะไหนวะเนี่ยพี่ถ้าไม่ได้รถคือพวกมึงไม่ได้มาเนี่ยไอ้ปองฟังอารมณ์เขาดีหรือเปล่าเฮ้ยมันก็อย่างนี้ตลอดแหละมันก็ไม่ดีกับพวกเราตลอดดีไอ้ปองกองอย่างนั้นแหละกินอะไรกันพวกมึงอ่ะสั่งเลยมาร้านอาหารไปกินเดียวมานั่งโชว์หุ่นนี่ไงนึกว่านั่งหายใจทิ้งไปวันๆเอาอะไรเอาลักกี้พริกอะไรวะลักกี้พริกลักกี้กับลาบพริกกับหมูลาบหมูไงควายแค่ไอ้ปองมันเอาฉันสั่งบ้างดีกว่าเอาสั่งมาสุกรอยู่สูงอะไรสุกรอยู่สูงหมู3 ชั้นเอาก็นำก่อนที่ไม่นำก่อนเพื่อจะหัวล้อได้ไงอ่ะมาด้วยกันปะเนี่ยมึงต้องหัวล้อน้ำก่อนดิไม่ใช่กูหายแวบไปเนี่ยมันต้องหัวล้อน้ำตัวเล่นคนเล่นมันก็ที่แหม่มเขาด้วยเนี่ยมึงต้องหัวล้อน้ำมาเมนูเมื่อกี้เล่นไปแล้วขนมจีนเด็กแว้นอะไรวะน้ำเงี้ยวโอเคเฮียอันแรกก็ดีเลยไอ้สัตว์เอาใครต่อเลยสปาเกตตี้ผัด3 กลมอะไรวะสปาเกตตี้ผัด3 กลมผัดขี้เมาไหมร้านขายของเขาไปแกล้งกวนตีเขาฉันเอานี่แล้วกันพี่ไข่เจียวหมูสับนี่มึงกวนตีนมันเรียกไข่เจียวหมูสับเนี่ยแม่เลือดหัวออกเลยมึงไม่เห็นคนอื่นเขาสั่งเหรอคนอื่นเขามีมุกตลกกันหมดมึงไม่เอาเลยเหรอติดหลอไอ้สัตว์เอาตลกกับพี่เมนูตลกแต่อย่าเยอะเอาแค่ 60%ถ้างั้นเดี๋ยวผมขับรถไปเอาเมนูตลกกันนะพี่นะทำไมต้องขับรถไปเอาผมจะขับรถเอาไอ้ขนมจีนเด็กแว้นไปทิ้งใครจะขับรถไปไหนกันคะเชิญด้านนี้เลยค่ะหนูขอแนะนำรถสุดเท่คันนี้เลยค่ะ Hilux Revo Double Cab Z Edition มาพร้อมความแสบดุดันด้วยดีไซน์ Black Out ไฟหน้ารมดำแบบไบบีม LED จะแต่งแบบไหนก็โดนใจชาว Z โดยเฉพาะรถคันนี้ที่ทีม ZE86 ที่กาล่าจากวิทยาลัยเทคนิคสันเพื่อนกูดูดิเฮ้ยชูว่าไงแจ๊ค
ไอ้ชูนั่งนี่ ฮะไหนนี่นะเขามาขึ้นกันคนกันเฮ้ยคุณชูจ้าดีใจวะไม่ได้เจอกันตั้งนานนานเลยเนี่ยเป็นปีนะเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงไปไงมาไงอะไปยังไงมาไงเล่ายาวจะฟังไหมไม่ใช่เพื่อนคุณชูเราเป็นคนบ้านเดียวกันบ้านไหนสุหมื่นสุภาพ ที่ปกติคุยดีๆเลยเฮ้ยอะไรวะ อะไรอะผลไม้โอ้หยิบมาตลกทุกอันเลยอะโอ้อันนี้เขาใส่อะไรมาใส่อะไรมาก ระบาย กระเช้าร้อนนี่อะไรอะ มะม่วงไอ้วอเตอร์ฟลาเวอร์ อะไรมะม่วงวอเตอร์ฟลาเวอร์ น้ำดอกไม้ อันนี้ดีกว่า อะไร แมงโก้แอนเดอะสกายเปี้ยงแล้วมีอะไรนะ นี่ไง ไม่ดีตรงไหนเลยอะอย่าแกล้งกันฟ้าลั่น บุญชูเนี่ยรักกันก็เป็นแบบนี้แหละเพื่อนกัน อะไรเนี่ย อันนี้ดีกว่าบุญชู อะไรจ๊ะ มะม่วงเขียวสแปซถ้ามีกระเทียมต้องเหวยบุญชูมานี่ฉันกินอะไรยังอ่ะ ฉันจะไปรู้นะฉันที่ถามฉันที่ อ๋อกินอะไรมาหรือยัง ยังเลย เฮ้ย ก็แต่ก็นิดหน่อยเพราะเมื่อกี้เนี่ยออกมาจากสุพรรณนี่แวะทางมึงก็ต้องรู้ดิเพราะมันเป็นของปลอม อ๋อไอ้นี่เขาชอบกินแอปเปิ้ล ทำไมกายเขาไม่ MVP เลยไงแต่โฟนไอเวน ไม่สมจริงสมจัง ใช่ นี่เรียกตลกบริโภคนี่นะรู้ไหมตั้งของมาไปร้านปลาเห็ดหรือว่าฟอนต์มาแล้วมากินข้าวก่อนนิดนึง โอ้โหบอกร้านนี้ดังมากเลย ว่าร้านนี้ดัง ไปทำไมล่ะปลาเห็ดไปนี่เลยไปหน่อยนี่แม่ลาปลาเผานี่ ไม่น้อยแต่มันต้องถึงอ่างทองก่อนแล้วก็ค่อยไปสิงห์บุรี เอาละ สิงห์บุรีเลย ร้านนี้อร่อยทอดมันที่อื่นจานเท่าไหร่ 80 มีกี่ชิ้น 4 ชิ้น ที่นี่ราคาเท่าไหร่ 80เหมือนกัน 30กว่าชิ้น ทอดมันเหรอ แตงกวาปลาเขาไม่เห็นทอดมันหรอก เชื่อไม่ขอเชื่ออาหารราคาถูกร้านนี้เขาขาย กันเองกันเอง อ๋อ แพง อากาศดีติดริมน้ำ ติดริมน้ ติดริมน้ำดึกๆฝั่งตรงข้ามมีผู้หญิงยืนอย่างเงี้ยเป็นเซอร์ไพรส์จากทางร้าน เดี๋ยวนี้เขาบอกเขามีแพพักด้วยตกปลาได้ โอ้โหตกปลาได้กลางคืนมีคนมาลำใส่ชุดไทยเราไป รอหน่อยละ ไหนเพื่อนมาแล้ววันนี้เลี้ยงเพื่อนเลย โอ้โห จะกินกันให้เต็มที่เลย นี่ดูกางเกงยังขาดเนี่ยจะเอาเงินที่ไหนไปเลี้ยง ำไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันเลี้ยงข้าวเอง นะ แต่ค่ากลับพวกเองออกนะเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนเลยนี่ไงได้ โอเค กินร้านพิเศษเดี๋ยวมาให้กินรวมกัน แหมแล้วนะเจอแล้วปีนไม่สูง จัดก๋วยเตี๋ยว3 ถุง ถุงเลยเหรอถุงแรกเอาอะไร ไม่เส้นไม่ผัก ถุงที่ ไม่ผักไม่ชิ้น 2 ถุงที่ ไม่เส้นไม่ผักไม่ชิ้น ไม่กินแล้วจ้า 3หยอกกัน ก็เอา3 ถุงเหมือนเดิมแหละ จ้า คุณหมอโอ้โหไปไงมาไงนี่ไปลุก เอาอะไรวะ ผู้หญิงนั่งนี่ หมอเชิญนะ นั่งก่อน โอ้โหเจอหญิงเลยทิ้งเพื่อนเลย นั่งก่อนไม่เป็นไรวันนี้นานๆจะเดี๋ยวคุณปูเลี้ยงเอง เอ้ย โอ้เหรอ เดี๋ยวนี้ เมื่อกี้บอกไม่มีตังค์อยู่เลย บ้าบุญชูทีว่าทีมเวิร์กด้วยกันไม่เคยคิดจะมาเลี้ยงกันเลยหรือไงบุญชูที่เห็นผู้หญิงดีกว่าพักพวกหรือไงบุญชู เป็นตัวอะไรก็ถนัดทุกตัวเนาะเอาไข่เจียวแต่ว่าเดี๋ยวต้องให้คุณโมเป็นคนเจียวนะ เอ้าทำไมต้องให้โมเจียวอ่ะ อ้าวคนใดเจียวคือคนเดียวในดวงใจ คือคนเดียวในดวงใจ บุญชูเอาใหม่ไหม เลยไปเลยไป นิดหน่อยจะเป็นไรเวแจ๊ดเยอะดูนะคนใดที่ถูกเจียวใช่ไหม ไอ้แจ๊คมาให้พี่หนุ่มเขาอ่านทำไม5 4 3 2เอาไข่เจียวนะให้คุณหมอเป็นคนเจียว ทำไมต้องให้คุณโมเจียว คนใดที่เป็นคนเจียว เป็นคนเดียวที่ในดวงใจอยู่อีกนิดตอน เอาอะไร มีน้ำมัน เอาน้ำมันมาทำไม จะเอามาทอดสะพานไปหาคุณหมอหน่อย ได้ครับ ทำไมให้เขาเจียวอ่ะ คนใดที่ พี่เขาสั่งเล่นให้ เอาแล้วเคยไปร้านอย่างที่ไปแล้วนี่ ไป แล้ว ชุดเลยนะ ไป กับครบเลยชูกับ โอ้ทั้งชุดเลยบิ๊กปัก ซูโม่กิ๊ก บิ๊กกิ๊กไป ผมเกลียดคุณห มี นุ่ม หนุ่ม เซน เกล็ด ทรัน ไป ตอนหลังก็มีคุณซูโม่ตุ๋ย พี่ตุ๋ย มาอย่างไงไม่รู้มาแย่งที่นอนผมนอนไม่ได้เลยต้องลงไปนอนข้างล่าง
เลยนะทั้งชุดใหญ่ๆเลยนะโอ้แล้วพวกเราอะต้องไปบ้างนะมีโชว์มีอะไรที่ร้านเนี้ย มีดนตรีสดทุกวันไปจังเลยร้านคนอื่นกูเปิดไม่เคยมีใครไปในร้านกูขยันรวมตัว นี่ ไป ร้านเสื้อผ้าที่ร้านของกิน ร้านผมไปนี่ไปหลงเหลง ให้กูไปแทนเสื้อผ้ากันนี่ เปิดทุกวันอะไรครับพี่โหน่งเปิดทุกวันปิดวันพุธวันเดียวอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา กี่โมงเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ 10 โมงเช้า ถึง จนถึง 4 ทุ่ม 5 ทุ่มไม่พี่จะไม่เหนื่อยครับปิดวันพุธวันเดียวพี่ไม่เปิดวันพุธวันเดียวแล้วที่เหลือวันที่เหลือปิด คิดอยู่เหมือนกัน เมนูอะไรที่ไปแล้วลูกค้าต้องสั่งประจำ ปลาเห็ด ทอดมัน ปลาเห็ด มันอร่อยเด็ดยังไงพี่ ปลาเห็ดคนไม่เข้าใจมาอยู่กรุงเทพใหม่ๆนี่โดนประณามมากสั่งอะไรปลาเห็ดโอ้ยบ้านนอกปลาเห็ดเนี่ยไม่ใช่ทอดมันปลาเห็ดเนี่ยก็คือเอาปลาเล็กปลาน้อยมาสับทั้งก้างแล้วก็ใส่เครื่องแกงกรุบแล้วมันจะมี texture ของก้างเล็กน้อย แต่ว่ามันจะกินได้ น้ำจิ้มเนี่ยปกติทอดมันก็ใช้แตงกวาปลาเห็ดใช้มะละกอคนถามมากจนที่เกียจอธิบายจนตั้งเมนูอีกอันหนึงว่าวงศาคณาญาติก็มีปลาเห็ดด้วยทอดมันด้วยทอดมันกุ้งด้วยจะได้ไม่ต้องถาม แล้วที่พี่แหม่มไปทานมาแล้วถูกอกถูกใจเมนูไหนฮะ ต้มข่า ปลาสลิด ปลาสลิดหัวปลีมีอะไรนะขี้เหล็กอะแกงขี้เหล็กมี แล้วที่แม่ทำให้กินมาแล้วแกงขี้เหล็กเป็นไง แกงขี้เหล็กอะใส่เขาใส่ไตเหล็กเขาใส่ไตเหล็กเลยชั่วโมงกว่าจะทำไม่เป็นเลยแต่อยากกินไงนึกว่าไปขูดตัดท่อไอเสือมัน แล้วพี่แหม่มทำธุรกิจอะไรครับ อ๋อตอนนี้เหรอคะก็มีเป็นผลิตภัณฑ์ของตัวเองนะคะ บอกได้เลย ไม่ว่าจะเป็นสบู่มาแหม่มนะคะเป็นสบู่ล้างหน้านะคะเป็นสบู่ที่แบบว่าใช้ได้ทั้งแต่เด็กถึงผู้ใหญ่เลยอะไรเงี้ยค่ะ หูที่คุณพ่อเนี่ยหอมถึงคุณแม่ แล้วก็จะมีกันแดดค่ะ Sunstop นะคะก็เป็นของพี่แหม่มแล้วก็ตอนนี้ทำช่อง YouTube ช่องแดงค่ะ ก็จะมีรายการหม่ำ คำแหม่มก็คือมีน้ำหม่ำด้วยพี่แหม่มด้วย น้ำหมักกระมัง กินกับแบบก็พาไปกินแล้วไปเที่ยวอะไรเงี้ย ติดตามกันทั้งสองท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจด้านค้าขายอาหารแล้วก็ของพี่แหม่มด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับทั้งสองท่านนะครับ ใช่เวลาไหมล่ะ มึงก็รอนับ3-2กันก่อนก็ได้ นี่มึงอะไรของมึงเนี่ย อะไรล่ะ รอกล้องเขานับกันก่อน มึงจะรีบไปไหนกันเนี่ยฮะ ช้าๆก็ได้เนาะ ต้องนับภาพมันก็ขึ้นแล้ว ใจเย็น ทำไมใจเย็นอะไร ๆกูตกใจมึงเลยดิ คนรักกันนะโถตาเป็นอะไรเนี่ย รู้ว่ารักกันแต่ว่าแจ๊ดโถน้องหลุด แจ๊สซี่ เหรอแจ๊ดซี่ มีอะไรอ่ะ ช้าๆกันก่อนสิเดี๋ยวใครมาเห็นเข้า มันจะดูไม่งาม ไม่งามอะไรล่ะแหมไม่งามเธอจะมารักฉันเหรอเขาคนไม่คิดถึง กูไม่ได้รักมึงรู้ เป็นอะไรล่ะ แล้วว่าแกรักฉันจริงแต่ว่าเดี๋ยวจะมีใครมาเห็นเข้า เฮ้ยฟังก่อนนะ เรื่องอะไรล่ะ แม่ฉัน แม่ฉันอะไรล่ะแม่ฉันอะไรแม่ฉันอะไร เธอกับแม่ฉันเนี่ยไม่ถูกกันนะเว้ยแล้วมาเราไปคุยเรื่องพ่อแม่กันเดี๋ยวไปฟังก้มต่ำกันก่อนมาสักหน่อยได้ไหมฟังดีๆนะน้องนะ อะไร พ่อเธอกับแม่ฉันเนี่ยไม่ถูกกันนะเว้ย แต่เขาจะไปถูกได้ไงล่ะแทงแต่ตัวล่างไม่แทงตัวบนเลยอ่ะ นี่มันหวยอีแจ๊สซี่มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ หมูซี่เอา คนละเรื่องกันเลยนะเว้ยแต่ไม่เป็นไรเรื่องของผู้ใหญ่เข้าไปนะขอแค่เราทั้งสองคนเนี่ยอยู่ข้างกันอย่างอบอุ่นเข้าใจกันและกัน และมีความสุขได้เนี่ยในแบบของตัวเราก็พอแล้ว ใช่ค่ะเพราะความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เรื่องกาแฟก็เหมือนกันค่ะ ใครชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้น เบอร์ดี้เลยมีให้เลือกหลายรส จะได้เจอรสชาติในแบบที่ใช่ในทุกๆวันค่ะ เยี่ยมเลยนะครับงั้นพี่นะฮะขอลองชิมเบอร์ดี้ในร้าน เพื่อหารสชาติที่ใช่ก่อนได้ไหมจ๊ะ ได้เลยค่ะ มีทั้งแบบเข้มเต็มรสกาแฟและแบบหอมกาแฟกลมกล่อมค่ะ เบอร์ดี้โรบัสต้านี่นะครับอร่อยเข้มเต็มรสกาแฟ อยู่นี่อยู่กูคนนี้แจ๊สซี่นี่จะไปด่าเขาทำไม ซ่า โอ้ยเดี๋ยว ได้เห็น โอ้โหอะไรนักหนา
เป็นผู้หญิงยังไงเนี่ยฮะใช้ตัวเปลืองเหลือเกิน ลากไงมึงเนี่ย พ่อแม่ไปสั่งสอนหรือไงวะ นี่ ฮะเคยจำบ้างไหมฮะไม่รักษาหน้าพ่อไม่รักษาหน้าแม่ไม่รักษาหน้าวงตระกูลโอ้โหอีบ้าเลย เดี๋ยวไอ้หนุ่ย อะไร นี่เองด่าใครเนี่ย อ้าวมาด่าลูกเป็นไงเนี่ยมาดูที่เนี่ยนี่มาจีบเนี่ยมารักลูกกูแม่ ลูกกูอยู่นี่ลูกกูคนนี้แจ็คซี่นี่จะไปด่าเขาทำไมไปด่าคนนู้น อ้าวแกนี่ยังไงฮะแกนี่ยังไงมายุ่งกับลูกคุณแหม่มเขาเนี่ยฮะ คุณครูไหวผมขอโทษครับ แกสำเนียกตัวเองบ้างนะเขาไปถึงลูกคุณครูเข้าใจไหมรักตัวหัวตัวมั่ง เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยนี่ได้กันยังเนี่ยได้กันยัง ยังครับพ่อ ฮะได้กันตรงนี้เลยเหรอ ไม่ใช่ครับพ่อยังฮะคือผมแค่แบบอังครับผม อะไร คือแบบทุกแบบเบาๆอะฮะ เดี๋ยวก่อนนะตกลงใครลูกใครเนี่ย นี่ อันนี้ลูกฉัน ฮะ ไม่จะด่าลูกฉันเหรอ ขอโทษค่ะ นี่ตายจ้ะ อ๋อเหรอนี่ตายแล้วดูสิ มาดิ แม่เดี๋ยวนะลูกเธอเป็นลูกครึ่ง ใช่ แล้วพ่อเขาเป็นใครอ่ะ แม่ประสบออกมา เป็นฝรั่งเหรอ โหนี่ป่ะฮะโหนี่ใช่ไหม ตายแล้วโทนะ ไม่กัน ไม่รู้เหมือนกัน เอาแม่พ่อผมไงแม่ ได้ เขาเป็นใครฮะโหนี่ เขาเป็นฝรั่ง อ๋อเป็นฝรั่งเลยครับแม่จ๋า แล้วเนี่ยไม่ต้องห่วง หน้ามันพ่อหรือเหมือนแม่นะ ไม่ต้องกลัว แม่เราน่ะเป็นกะเหรี่ยงแม่เราน่ะเป็นกะเหรี่ยง หายแวบเลยโอ้ยไปเจอแม่บนดอย คุณแหม่มเธออย่าไปยอมนะเธอเป็นคุณครูนะฮะรู้ถึงไหนอาจถึงนั่นลูกชายไปสมสู่กับอะไรแม่กระแทงแง่ฮะแม่กระแทงแง่ไม่เนี่ย คนค่ะ ตายแล้วดูสิ มาว่าลูกเรา ทำงานหนุ่มได้ยินไหมเขามาว่าลูกแกขนาดนี้ เปรียบเทียบต่างๆนานาแล้วดูสิฝั่งนู้นนะลูกมันเป็นยังไงอะโอ้โห ลูกฉันเป็นยังไง หาผู้ชายดีๆไม่ได้เหรอจะเอาฝรั่งก็เอาฝรั่งแท้ๆนี่มึงไปเอาฝรั่งแท้มาทำไมเนี่ย เขาดูถูกเราเห็นไหมนี่ฟังนะฟังแม่ ครับแม่ แม่ไม่มีวันให้ลูกเราไปคบกับลูกสาวบ้านนั้นเด็ดขาด บอกเขาไป ลูกจะไปเที่ยวหมอนวดนะคะดึกเดือดยังไงเนี่ยแม่ก็ไม่ไปแม่ปล่อยเลยแม่ไม่ว่านะเรื่องนี้แต่เรื่องนี้แม่ขอนะ สมมติว่าลูกเธอจะไปเที่ยวหมอนวดไปนวดกระปูนวดน้ำมันเธอปล่อยเลยใช่ไหม ปล่อยเลย ไม่ตายแล้วดูซิดีไหมเนี่ยเที่ยวเที่ยวแล้วได้หมดลูก แม่ครับแต่ตอนเองก็ต้องขอเหมือนกันนะครับแม่ ขออะไรลูก อย่าอำผมครับอย่าอำผมครับ แม่อำแรงนะครับแม่ แม่เขาไม่ได้อำเธอนะเธอไปเที่ยวไงใบเสร็จแม่เห็นน่ะ นี่มันเมียถูลูกอย่าไปสนใจแจสซี่ลูกพ่อ พ่อ ถึงแม้ว่า ลูกจะเมาหัวลาน้ำเอาเงินเอาทองไปถลุงทำร้านขายเสื้อผ้าพ่อก็ไม่เคยว่าสักคำว่าแล้วอย่าว่าอยู่เลยวันหนึ่งมันต้องดี วันหนึ่งมันต้องดีลูกแต่ว่าจะไปคบไอ้นี่อย่าไปยุ่งกับมัน แต่ตัวรักพ่อเธอหอมพ่อเธอฉันดูนะ ไม่ได้นั้นแน่นอน โอ้โห ลูก ต สะ ด ใภ้ อ่าน เมาแบบเนี้ย โอ้ลูกไปที่เขาไม่ วันไหนวันหนึ่งเนี่ยเกิดเมาขึ้นมามันฉี่ใส่กระเป๋าแม่ โอ้ยยังไงพ่อก็ไม่ให้ไปคบไอ้บ้านนั้นไม่ให้ไปจับมือไอ้บ้านนั้น ดูมือมันดินะนี่นิ้วหรือเนื้องอกพี่ดูพี่ คุณหมายความว่าลูกเธอเป็นจระเข้แคะมองลูกมองมือลูกไง ยังไงก็คบกันไม่ได้พ่อไม่ยอมไม่มีทางคบกันได้ไม่ได้ พ่อแม่เจพ่อกับแม่ฟังตักป้าสิเขาไม่ใช่พ่อมึง ฉันเปรียบเทียบ แม่ ฟังหนูบ้างนะแม่นะหนูเองเนี่ยรักแจสซี่และแจสซี่เองก็รักของหนูเหมือนกัน ไหนอะเธอบอกว่ารักแล้วลูกเขาไม่เห็นบอกว่ารักเธอเลย ต้นฉากมึงไปอยู่ไหนมา ต้นฉากเนี่ยจูบกูทั้งวันเลยเนี่ยไม่เห็นอีกเหรอ เห็นนะ ไม่รู้เหรอแม่ ผมรักแจสซี่อย่ามาขัดขวางกันเลยครับ แม่จ๋าอย่าไปยอมรักเขาหนูก็รักตั๊กกับพ่อ ฮะเจสซี่ หนูตัดสินใจแล้วต่อให้ พ่อจะไม่เกื้อหนุนหนูก็จะไปอยู่กับตั้ง2 คน พ่อจะเปิดสโตร์ให้ใหญ่ๆเลย แค่ที่มีอยู่ทุกวันนี้ค่าที่ก็จ่ายไม่ไหวแล้วยังจะมาเปิดให้อีกเหรอเก็บตรงเวลาเป๊ะเลยเลื่อนวัน2 วันก็ไม่ได้โหดจริง ๆ จุฬาลงกรณ์ ผมไม่รู้หรอกครับแม่จ๋าผมรักน้องแจสซี่จริง บอกเขาไปสิตั้งพูดไป ๆ
หนูปิดมานานแล้วว่าหนูจะต้องแสดงความรักอะวันนี้หนูจะกอดให้พ่อเห็นตักพูดไปเลย ผมรักเขาแม่ บอกมันไอ้ตักฉันไม่แคร์แล้วแหละพ่อฉันก็ไม่แคร์ แล้ว แม่ขอร้อง มันทับลูกเรามากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ก็นั่นน่ะสิแล้วถ้าเกิดมันได้กันจริงๆ ลูกออกมามันจะเป็นยังไงนั่นน่ะสิจะเป็นสายพันธุ์ไหน จะพูดไปได้ขนาดนั้นแต่ว่าตอนนี้จะทำยังไงกันดีล่ะ มึงทำแบบนี้นะ แม่กูจะไปยกกูให้กับมึงนะ เอาเป็นว่าเราก็เอาแต่ใจตัวเองจนลืมถึงความรู้สึกของเขา ยังไงก็ปล่อยเข้าไปตามทางของเขากันแล้วกันอย่าไปเอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าคุณว่างผมไม่แข่งนะ อยากต้องคุยกันก่อนหนูรักของหนูอะลูกเรานี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย เรียนจนคนนักแข่งหลังเราเอาอย่างนี้ดีกว่า เอาไงพ่อ คุณครู ถ้าคุณครูว่าง เราไปหาที่นั่งคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันดีกว่า ที่ไหนล่ะ มันก็ต้องร้านปลาเห็ดลิเวอร์พูลสิครับ อีกแล้ว ใช่ มันต้องร้านปลาเห็ดลิเวอร์พูลอ่างทอง เดี๋ยวนี้มีแพรพักด้วย มาคู่กันเลยลิเวอร์พูลมาคู่กับ JS PKK เลยมา2 ร้านเลยวันนี้ติดกันเลย แม่วันนี้ขอบคุณคุณแจ๊คคุณตามากๆ กูก็มาทุกอาทิตย์ ไทยรัฐพาวเวอร์เกรเตอร์ทูเกเตอร์ดียิ่งดื่มยิ่งชอบก็จัดเลย ขาน้องยังไม่ดีนะนะช่วงสปีดรอบขาเนี่ยมันมั่วไปหมดเลยต้องมาฝึกกับพวกพี่บ่อยๆจะได้ตามพวกพี่ทันก็ใจฮะพี่ถามเลยนะ AV น้องเท่าไหร่ตอนนี้ AV ผมเลยฮะ ส่วนมากก็ 18 บวกอะพี่ ไม่ใช่หนัง AV ไอ้บ้าเอเวอเรสต์ความเร็วสปีดของน้องเนี่ย อะไรนะ เอเวอเรสต์ความเร็วสปีดของน้องเนี่ยเท่าไหร่ Average พี่พูดแบบฝรั่งเศส อ๋อ Average ได้ นั่นมันยอดเขา Average Average เท่าไหร่ Average นะฮะของผมแล้วก็เดี๋ยวนะมันก็ ยังน้อยอยู่นะพี่ว่า ใช่ฮะ ไม่งั้นต้องมาฝึกกับพี่ต้อยเดี๋ยวเทรนให้เข้าใจป่ะไม่งั้นน้องไม่ทันแน่ๆเติมเบียร์เติมนะก็ไม่รู้สิอะไรเติมเบียร์ พี่เดี๋ยวขากลับเจริญกรุงเดี๋ยวแวะไอ้ร้านไบซิเคิลบอยนะ ไปซื้ออะไรเติมกัน ไม่เอาแฮนด์มอบมันไม่ขับไม่สบายหรอกไหลไปหน้า เฮ้ย สายทัวริงพี่ มาผิดที่ปะวะ ร้านขายของเก่าตรงนู้นเลย ไอ้หนู ร้านขายของเก่าไงข้ามสะพานไปขวามือลูก นี่มาทำไมสนามฟ้า พี่ผมอยู่นี่ ผมเด็กไบซิเคิลบอย อ้าวแล้วมึงมาปั่นในใจมึงมาไงเนี่ย ฮะมึงถามที่ร้านเขาบอกว่ามันใส่ได้ตรงนั้น มันไม่มีตัวเสียบเหรอน้องนี่ปั่นเอาสนุกหรือเอาสนิมเนี่ย รถผมมันวินเทจพี่ เหรอ เฮ้ย รถมันวินเทจ จักรยานของน้องๆเนี่ย คือมันเหมาะกับการจูงมากกว่าว่ะ จะมาทำความเร็วอ่ะบอกให้เลย ไปเถอะน้อง พี่ผมรถผมวินเทจผมมาอย่างนี้ไบซิเคิลบอย วินเทจเนี่ย มันจะเป็นบัตรทะยักหรือเปล่าน้อง พี่ไม่ได้ใส่ผมว่าพี่ต้องไม่เข้าใจหรอกพี่ ร้านอะไรนะ ไบซิเคิลบอย เหรอเขาทำรถอย่างนี้เหรอ เอ้าคอสตอมไหมพี่ แล้วแทนเสือหมอบทำไมมันเอาปลายไปอยู่ข้างนอก มันไม่งอเขาอย่างมันตรงอะไรวะเนี่ย แล้วตอนเบรกอ่ะ จะเบรกไงน้อง นี่ไง อิตาลีก็ขับอย่างนี้ใช่พี่อย่างเงี้ยสมมตินะแต่มันต้องกะหน่อยพี่ มันฟิลเหมือนแมนนวลอ่ะสมมติปลายกูจะเบรกก็นี่เลย อ๋อนี่มึงเอากันโคนออกแล้วตีลาล้อดีกว่าอย่างเงี้ยฮะ โอ้ยพี่บูลลี่เหรอ ไม่ได้บูลลี่ครับพี่พูดไปตามไอ้นั่นไงน้องอาจจะไปโดนเขาหลอกหรือเปล่ามาแต่งผิดหรือเปล่า ไม่เกี่ยวพี่ชอบใครชอบมาร้องของพี่อะไรของพี่มีอะไรบ้างอ่ะ เฟลขับเฟลแล้วเฟี้ยวฟ้าวขับไปห้วยฝางฟานไฟแล้วก็ไปฟานแฝนไปซื้อแตงฟ้าเฉพาะเพลงนี่80,000 กว่านี่แล้วชุดกับเพื่อนนี่100,000 กว่าชิมาโน่นี่ ชิมาโน่12 สปีดไว้เฮ้ย รวมๆนะทั้งเฟรมทั้งชุดขับนี่นะ ตกเกือบ250,000การซื้อมา น้องไอ้ผมทอง ครับ มึงดูนี่ นี่ไอ้ล้อแม็กกูนะ ล้อแม็กไหนวะ นี่ไง ซีรวด อร่อยน้องเว้ยกูบอกให้ซื้อชีวิตของมึงได้กูกล้าพูดเลย เฟรมน้องคาร์บอนเบาะฟิก โอ้โหพี่รถพี่สวยนะแต่ไปชุดพี่ตลกจังใส่ตั้นๆอย่างเงี้ยมันไปออกไม่ถูก พี่น่าจะเจียดเงินทำจักรยานไปซื้อชุดใหม่ นี่มันยังไงมันแปลก ชุดปั่นจักรยานก็อย่างนี้ ทำพี่ แหละ ดีวะ หลายตังค์นะน้องเนี่ยนี่เห็นไหมนี่
ย่ออะไรพี่ ลาฟา ฮะ ที่น้องใส่นี่พวกลาขึ้นไหมนี่ลาฟา ย่ออะไรพี่ โอเค โอเคไอ้แว่นที่เราซื้อมาปั่นจักรยานเยอะเลย โอ๊กอูดโอ๊กอูดนั่นมันเสื้อเจน หมวกย่ออะไร ดู โปรล็อก ฮะ โปรล็อก โปลอมไอ้หมวกที่ซื้อจากปั่นจักรยานย่ออะไร วงลางซื้อพี่อีท ซื้อโปลางอะไรสแต็กต่างๆเฟรมโคนาโก้เฟรมโคนาโก้บอกไม่ได้เฟรมอะไร ของปลาเฟรมอันนี้เฮียยากที่ไม่ทัน แต่แล้วผมแม่งเขาลืมใจพี่ ยังไง ทั่วโลกมี5 คัน เฮ้ย ญี่ปุ่น2 คันอเมริกาคันหนึ่งหลุดมาที่ผมอีก2 คัน5 คันพี่เฮ้ยพี่ รถอย่างน้องนี่เหรอจะขี่ไปเอเวอเรสต์ไปปีนเขาไปขึ้นเขาเหรอชุดเครื่องขับเคลื่อนก็ไม่มีแล้ว อะไร นี่12สปีดนี่นี่ เป็นไงเสียงเป็นไง นี่พี่ดูนี่เป็นไง นี่ เป็นไง ที่บดเสร็จแล้วน้ำจิ้มเลย ที่บดปลาหมึก ผม2 คนเนี่ยไอ้2 คันเนี้ยผมปั่นลงเขาเอเวอเรสต์มาแล้วพี่ ก็บอกว่าบ้าเปล่าบ้าได้ไงวะลงเขาขึ้นเขา มึงไม่มีเกียร์ขับเคลื่อนชุดขับเคลื่อนดีๆเลยอ่ะมึงจะขึ้นไงอย่างดีก็จูงขึ้นอย่างนี้ ตายพี่พูดเขานี่เอางี้ดีกว่าของเรามีใบรับรองจากอะไร UBC UCI นั่นแหละ มันเรียกนาน ไม่ได้ไงเนี่ย มาแล้ว นี่มันเฮ้ย คาร์บอนเฮ้ย มัน5 คันในโลกมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย ดูเองน้อง เฮ้ย คนเล่นจักรยานเขารู้ คาร์บอนทั้งคัน ใช่ เนาะพระช่วย 200,000 กว่ารวมๆนะ นี่2 คันนี้มัน5 คันในโลก พี่บอกให้พี่ถามให้พี่กับใครอ่ะ เอ้าไม่ไปพี่จะรู้ได้ยังไงน้อง ปารีสไหนอ่ะ ปารีสสะพานควายนั่นโรงหนังพี่เขาเอามาโชว์ที่หน้าโรงหนังด้วย พี่ ผมอยากคนเล่นเขารู้กัน พี่ไปอยู่นั้นผมหาชุดพี่มากหัวเราะผมจะคุยกับพี่เขา นี่พวกน้องไม่รู้ว่ารถจักรยาน2 คันนี้มาจากไหนเนี่ย ไม่รู้ครับ โอ้โหตายน้อง ถ้าน้องไม่รู้อย่างนี้นะ อาจจะดูดีรถน้องอ่ะแต่นี่พี่ตีเกมหมดเลยนะถือว่าเป็นจักรยานชั้นต่ำเลยเนี่ย ดูไงพ่อต้นนะพี่ เบลนะเว้ย เอ็งรู้ไหมเนี่ยนี่ข้าวอะไรนี่เป็นไทเทเนียมผสมทองคำเฮ้ยน้องมึงใส่รองเท้าเอามาเลือกเลยเหรอ ใช่พี่ อันนี้ตัวใหม่คอลแลบโซโลมอน โอ้โหพี่ไม่รู้ไหมรองเท้าเนี่ยเขาใส่ปั่นกันที่ไหน ปั่นที่ไหนพี่ นี่เขาปั่นกันบนดวงจันทร์เขาขี่ไปยานอวกาศงานเขาก็ไป นา ขี่ ซา ปั่น นี่นาซาพี่ นี่ของนาซาเลยนะ นี่ของผมนี่เขาแล้วคอนวอย เฮ้ยน้องเอางี้ละกันเรียกให้500,000เลยพี่พร้อมจ่ายเลยน้องโอ้ยคันนี้เป็น500,000 พี่ไม่ได้จริงๆผมฝากจอดไว้ที่ไบเคิลบอยที่เจริญกรุงเนี่ย เฮ้ยมันมีตะกร้าหน้าด้วยเหรอวะงั้นพี่ให้700,000เลย โอ้ยพี่ไม่เอาเฟรมไทเทเนียมแล้วเนี่ย แล้วตะกร้าดาจิม แล้วผมไว้ปั่นเล่นชิวๆกันแล้วผมก็เอาไปเก็บ เอาแบบจบๆเลย1,000,000กลมๆ1,000,000กลม ไม่เอาพี่ ๆนะ เอางี้ดีกว่าพี่แลกกับเสื้อปะล่ะ 200,000ตัวนี้ลายมันไม่น่าจะราคาแต่ไม่ธรรมดาดูทรงแล้ว มันพี่ให้ไม่ได้ฮะอันนี้ให้ไม่ได้แต่ซื้อไม่ได้จริง เสื้อพี่ซื้อมาปะเนี่ย มันแบบลูกออก พี่มีหัวเราะทำไมก็มีกันหลังกันเลย ก็สนิทเลยแหละขออะไรมันก็ให้เนาะมันใจดี พี่ว่าเขาจะไม่รู้สึกอะไรมั้ง พอพี่จะข้าวมันก็ยิ้มแล้วอ่ะมันรู้เลยว่าพี่มาเว้ยมันเตรียมพร้อมให้เลยอ่ะ ยิ้มกบเกลือน ยิ้มกบเกลือนโหที่อยากได้ ไม่ได้พี่อย่าแตะ พี่ขอแบบจับแต่อันนี้เป็นบุญอ่ะ ไม่เอาอย่าแตะพี่เพราะว่าผมจะเอาแก้วน้ำออกไม่ได้เลย จานเฮ้ยจาน หลายพี่เดี๋ยวไป เดี๋ยวน้องคุยกับพี่ก่อน ครับ พี่ขอโทษนะ ที่บางทีพี่ดูถูกอะไรไปหรืออะไรเงี้ยพี่อาจจะตามไม่ถึงเพิ่งเข้าวงการจักรยานใหม่ๆนะไปเล่นแต่ของแบบนี้เข้าใจเลยว่ามันวินเทจมันหายากราคามันแพงเอางี้ได้ไหมเดี๋ยวเอาจักรยานพี่3 คันอะแลกกับจักรยานน้องได้ไหม พี่ตัวเมื่อกี้ไหมผมยังไม่นี่เลยของพี่ก็ราคาทุกคันเลยนะ เอาไปเลยเนาะ ทุกคันเลยนะเอางี้นะจักรยาน3 คันแล้วก็ชุดขับจักรยานของพวกพี่ด้วย3 ชุดเลย ไอ้2 ชุดพี่ผมเอา หลอกเพื่อนพี่ ไม่เอาน้องตลกชุดมันตลกน้องไม่เป็นหรอก น้องให้น้อง ชุดนี้ให้น้องด้วยทั้งชุดเลยแลกจักรยานขอแลก แต่พี่ต้องสัญญาผมก่อนนะถ้าพี่เบื่อแล้วอ่ะพี่ไม่ต้องขายใครนะแล้วก็ไม่ต้องขายผมด้วย เหมือนอะไรวะน้องพูดเหมือนน้องจะรับคืน พูดเล่นพี่มาขายผม นะ
น้องเอาไปเลยพี่ แต่พี่ไม่ต้องอะไรหรอกผมเอง เฟรมวินเทจด้วย คอยหลาดคอยหลาดคอยหลาด เฮ้ย ที่รถพ่อของผมแล้ว ก็รู้ ก็พี่แรกแล้วไม่ อย่าไป นี่ไม่ใช่ว่าต้องพิเศษโอ้ย มันเป็นของผมแล้วไงอ๋อโอเคได้ ระวังหน่อยระวังค่อย แจ๊คพี่รถเขาไม่ให้ผมแล้วพี่มาอะไรนะ ๆเดี๋ยวพี่เอาไปส่งที่รถก็ได้ ไม่เป็นไรผมไม่ได้ได้ปะ พี่เล่นโคตรเนียนเลยอ่ะ มันไม่ได้เนียนอะไรมากหรอกไอ้ควายถามตัวมันโง่เอง ได้มา3 คันเลยอ่ะ ไม่ดูจักรยานไม่เป็นโอ้โหสภาพนั้นจะดูอะไรเป็น ไอตัวสั้นๆแต่งตัวตลก มันขับจักรยานอะไรมันไม่รู้ว่าชุดไหนเหมาะกับมันไม่รู้ใส่มัน แล้วไม่รู้เนี่ยผมขึ้นจักรยานได้บอกจักรยานสูงด้วย ขบวนจักรยานข้างล่างว่ายน้ำอะไรของมันไปปะนี้เดี๋ยวไปหาหลอกสนามอื่น เฮ้ยพี่ต้อยอะไรของมันวะได้ยินว่าอะไรเดี๋ยวไปสนามอื่นอะไรนี่ ไปปั่นจักรยานที่อื่นหรือเปล่า ไม่ใช่ เหมือนมันจะไปหลอกคนอื่นที่สนามต่อไปบอกว่าหลอกอะไรอะต้อยแม่งได้ของดีมาแล้วพี่สุดยอดเลยอาจารย์มันบอกว่ามันจะไปอาจารย์ผมว่าเราโดนหลอกว่ะเราโดนหลอกว่าวะเฮ้ยหลอกเลยอะไรพี่ของวินเทจพี่ตามไม่ถึงวะเนี่ยไอ้ลุงวันนั้นบอกเลย2,000ให้ตั้ง1,500,000ก็มันไปยืนคุยด้วยกันไง3 คนเมื่อกี้ไงมันคุยว่าอะไรก็มันบอกว่าเดี๋ยวมันจะเอารถเราไปขายไงเอานี่มันหลอกพวกเราอ่ะโอ้จางหน้าโง่ขนาดนี้ไม่น่าโดนหลอกเลยนะรู้ตั้งแต่แรกทำไมไม่บอกพวกกูไอ้เครียดแล้วฝากกิ๊กให้กูมาด้วยเนี่ย เดี๋ยวโชคดีมากเลยนะที่ผมเนี่ยไม่ได้ไปแลกชุดกับพวกมันพี่ โอ้โหมึงห่วงชุดอีกเนาะ ผมชุดเลยดิชุดเนี้ยผมเรียนมาดิ ดูดิอีก เดี๋ยว ที นะโดนหลอกอะเนี่ย สัตว์หลอกแน่ๆเลยขาตั้งก็ตั้งไม่ได้อีกสัตว์เฮียเลยทำไมไม่ทักตั้งแต่ทีแรกไอ้เฮียเนี่ยกระติกเนี่ยเขาใส่ข้างๆพ่อมาแขวนแบบนี้เหรอมึงบ้าปะเนี่ยฮะมึงคนเดียวเลยต้อยอะไรอ่ะกูโดนป๋าด่าดิเขาอุตส่าห์ให้มาน่ะทั้งคันน่ะ200,000 กว่าน่ะป๋าพี่รู้โดนกูโดนแน่เลย ก็อีกทีไปมึงไม่โทรตามกูไงมึงไปคนเดียวไงเขามี2 คันแทนที่เขาจะให้กูด้วยไงคันนึงอ่ะใช่ไหมล่ะ เนี่ยเขาให้คันเดียวก็ดีแล้วนี่จะไปเอาของเมียเขาอีกเหรอโอ้ตลกวิชาชีพเนี่ย ไปตามมันดิตามใครอ่ะไอ้จามตัวนั้นน่ะรู้จักบ้านมันเหรอ ไอตัวสูงไม่มีบ้านอยู่ตอนเนี้ยไอตัวสูงไม่มีบ้านอยู่ เอาไปไหนแล้วเอามึงไม่กลับบ้านกันเหรอก็เดี๋ยวเนี่ยมันยืนทำหน้าเหลือกันก่อนพอนะไอ้เหี้ยเห็นไม่หาเดินออกเลยจ้ะมองไปก็ทำจะได้จบได้ M150 สนับสนุนคนไทยไปใช้ชีวิตให้เกินร้อย ได้นักเต้นไม่ธรรมดา ตักบริบูรณ์มาโชว์ที่ร้าน บอกได้คำเดียวรวย โอ้โห สายเข้าไปพักฮัลโหลครับผมสมแย้สุทธารุณฮะอ๋อจะจองโต๊ะดูคอนเสิร์ตนักเต้นไม่ธรรมดาตักบริบูรณ์ได้ครับผม มี2 ราคาครับโต๊ะใหญ่ 7,000 ครับผมโต๊ะเล็กโต๊ะเล็กก็ 7,000โต๊ะเท่าเดิมจะเปลี่ยนอาหารครับผม อาหารมีหลายอย่างฮะมีแกงเป็ดครับ ครับผมได้ครับด้านหลังนะโอเคได้ครับเฮียขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบครับทีนี้แหละเดี๋ยวคอยดูนะวันที่22 กรกฎาคมนักเต้นไม่ธรรมดามาโชว์ร้านฉันแล้วก็ร้านแกจะมีคนหรือเปล่าเดี๋ยวนะมันคืออะไร คืออะไร คืออะไรคุณทำอะไร การเป็นนักธุรกิจอ่ะใครดีใครได้ วันนี้ร้านผมคนแน่นแน่ คุณทำอย่างนี้หมายความว่าไงนี่คุณปาดหน้าเค้กผมเหรอ วันนี้ไม่ใช่วันเกิดผม ไม่ได้หมายถึงวันเกิดคุณตัดหน้าผมได้ยังไง ตัดหน้าเลยผมไม่ได้ขับรถอยู่เนี่ยผมยืน คุณแย่งเด็กผมอ่ะ เราเคยไปเที่ยวค็อกเทลเล้าตอนไหน ผมหมายถึงคุณเอาศิลปินนักเต้นไม่ธรรมดาตั๊กบริบูรณ์มาโชว์นี้ได้ยังไง ผมจะไปเอาเขาได้ไงเขาเป็นผู้ชาย ถ้าผู้หญิงคุณเอามาโชว์ตัดหน้าผมได้ไงทั้งที่คิวผมอ่ะ22 กรกฎาคมคุณจะคิดว่าผมเคยอยู่คุณทำวันเป็นแบบนี้น่ะคุณทำวันเป็นแบบนี้น่ะ
ผมมันน่าจะลำเลิกบุญคุณมากกว่า คุณเคยอยู่กับผมอะแต่คุณหักหลังผม ผมหักหลังอะไร ผมก็เปิดตรงแยกอยู่แล้ว นะ คุณอยู่ตรงข้างหน้า ผมอยู่ข้างหลัง เฮ้ย เราแบ่งตลกกัน แต่การนี้คุณกำลังทับเส้นผม เส้นเรื่องอะไรคุณมันก็วัดกันไปที่แขกสิมันจะมาเกี่ยวอะไร แต่ผมได้คิวมา22คุณตัดหน้าผมคืออะไร ก็ผมก็มีคิวเหมือนกันคุณรู้อ่ะผมโทรก่อนโทรหลังคุณอ่ะ ผมโทรก่อน คุณทำผมแบบนี้ใช่ไหม ผมระดับเฮียจ่ายผมไม่กลัวใครอยู่แล้ว ได้เพียจ่ายสลายปะครับ คือเรื่องมันคืออย่างนี้ครับพี่ คือเขามีคิวโชว์กับผมวันที่22ผมเซ็นสัญญา ผมมีสัญญาหมด แต่พอดีเฮียจ่ายอะตัดหน้าผม เอามาลงคืนนี้ พี่ เอามาให้ได้ ช่วยผมหน่อยพี่ ขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ แล้วคุณได้เห็นดีกัน เชิญครับเอาละมาดูครับตอนนี้นี่ตั้งมาครับตั้งมาแล้วพี่โจได้เลยครับดีมากขอบคุณที่ดูแลนะเดี๋ยวคุณตั้งเดี๋ยวคุณจบบางกันคนว่าแขกเต็มร้านเลยนะดูแลช่วงเข้าเนี่ยเข้าไปปุ๊บเลี้ยวขวาแล้วก็มีห้องพักตรงซ้ายปิดมากเลยผมว่ามันเสียเวลาขึ้นเวทีเลยไหมจะได้ให้คนดูก็รอดูอยู่หรือว่าจะขึ้นเลยนะขึ้นเลยก็ได้ตัดให้พิธีกรประกาศขึ้นไม่ได้ยังขึ้นไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมจะขึ้นไม่ได้ฮะก็เขาดีลกันไปแล้วแหมเราก็พูดเดียวกันนะปล่อยเด็กแล้วไม่เหรอ เฮ้ยคนละสีนะอย่ามีเรื่องกันดีกว่าต้องตั้งเดี๋ยวไปกับพี่ไปขึ้นรถ ไปไม่ได้นะเพราะตั้งต้องโชว์ร้านนี้เขาดีลไว้แล้วแล้วผมก็ไม่มีเวลาคุณผมต้องไปส่งผู้ต้องหาอีกนี่ตำรวจมาด้วยกันอ๋อตำรวจเหรออ๋ออะไรครับคุณหลีกไปไหนสัญญาขอดูหน่อย สัญญามันก็ไม่เกี่ยวเฮ้ยอะไรเฮ้ยตั้งครับผมเฮ้ยตั้งตรงนี้นี่เวลามาตรงนี้เฮ้ยเดี๋ยวคุณอะไรนักหนาเนี่ยมาขัดอะไรนักหนาเนี่ยเขาทำสัญญากันอยู่มีสัญญากันอยู่คุณจะดูสัญญาไหมแต่ที่นี่เขามีป้ายโชว์อยู่เฮ้ยพี่พูดกันดีๆนะลูกปืนไม่มีตาพูดจากันดีๆแต่ทำไมมันใหญ่มากหรือไงไอ้น้องพวกมึงอ่ะกูรู้ดังแต่ท่อล้อไม่หมุนหรอกกูปากไปเลยดีกว่านะอย่าให้มีปัญหาคุณดูเขาทำสัญญาขอดูสัญญาคุณหน่อยดิผมไม่เกี่ยวต้องคุยกับทางร้านเขาครับเอาไม่เกี่ยวได้ไงไม่เกี่ยวแล้วคุณคุ้มกันอะไรมาเอาก็ดูแลน้องเข้ามาพูดอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ได้ทำวันนี้ผมทำไว้ล่วงหน้าแล้วก็ขอดูหน่อยไม่ได้เหรอถ้าไม่มีผมก็ต้องศิลปินไปเข้าใจเปล่ายังไงให้น้องก็โชว์ก่อนก็ได้ไม่ได้มันโชว์น้องก่อนดิไม่ได้ต้องเล่นกับผมก่อนน้องก็โชว์ก่อนเดี๋ยวค่อยว่านะเฮ้ยดึงไว้ดึงไว้แย่งกันเหลือเกินเนี่ยอยากจะรู้เหลือเกินไอ้นี่มันมีดีอะไรผมจะเอามาทำไมแม่เขาจะแย่งตัวขนาดนี้เหรอระดับเต้นระดับประเทศถูกต้องพี่ขอบคุณมากไม่เป็นแล้วปิดไลฟ์สดยังไงไลฟ์คาอยู่นี่ให้เต่าไอ้ต้นร้องเพลงมึงอะไรนี่กูไม่คิดทหารบ้าเลยนั่งร้องกับเราคุณจะดูถูกศิลปินคุณจะเชียร์คุยเรื่องร้านอะไรก็คุยไปเอางี้ขอดูโชว์ให้พี่ดูหน่อยเขาแย่งกันเยอะแย่งกันนักแย่งกันหนาเนี่ยนักเต้นไม่ธรรมดาดูไอ้ชื่อนี้อยู่แล้วอะโอ้น่ารักมากที่แย่งกันเนี่ยเพราะท่าเต้นเหี้ยๆอย่างนี้เหรอนี่มึงโทรตามกูมาเพื่อแย่งไอ้นี่ถ้าเต้นอย่างนี้บอกตรงๆเบบีนี่มันยุค90 80อยู่ได้เอ้าอันนี้แบบเด็กๆแล้วใครเต้นดีกว่านี้ครับนายอย่าว่าแต่มาเลยชุดพวกพี่เนี่ยเต้นได้ทั้งทีมผมขอดูเยี่ยมนี่ผมเปลี่ยนป้ายเลยเดี๋ยวพี่ชอพี่ทานโทษไอ้เต้นแบบนี้ผมไม่เคยไปเต้นแบบพวกงานเลี้ยงรุ่นอะไรเลยใช่ไหมเลี้ยงรุ่นตายแล้วเป็นแค่การเต้นอะไรแค่นี้ก็ใช่ไงพี่ถ้าเกิดเจอทีมผมนี่คุณไม่ถึงจะแก้ผ้ากลับบ้านหรอครับ
คุณที่แข็งแรงที่สุดแล้วพร้อมเพรียงที่สุดแล้วกระชับที่สุดแล้วจ้ามาโอเคพร้อมนะขโมยชุดใครมาใส่ก็ได้แล้วสู้โอเคสู้ไปสู้ไอ้การสำลักน้ำอ่ะสู้ไปสู้สู้ไปสู้โอเคพร้อมสู้สิโอ้ยเนี่ยพอไอ้นี่มันสเต็ป4สเต็ป8ตั้งแต่สมัยคุณนพพรคุณสวัสดิ์สอนคุณพูดเหมือนคุณมีดีกว่านี้ผมไม่มีดีหรอกคุณกับผมมาเสมอกันเอาลูกน้องพวกเรามาวัดกันดีกว่าได้แล้วโยนสเต็ปไหมคู่เลยชุดนี้เสร็จปุ๊บโยนมาให้ชุดพี่ไปดูครับดูโอ้โหเดี๋ยวแล้วมึงจะโยนให้ชุดกูกี่โมงเรียบกับผลตัวแม่งดีไหมใจพี่มาของเราหนักดวงกว่าไปหนักเลยบีบอยเลยครับไปโน้นนี่กระตางบีบอยหน่อยบีบอยสนับขาบีบอยกระโดดชี้ขาเลยกระโดดชี้ขานะความที่มึงไม่สงสารน้องเลยพอแล้วก็ได้ทำกินครบทุกเรื่องมือช่างพวกเรามาเลยโอ้มึงนี่เก่าจริงๆเลยเนี่ยถือป้ายฮอลลีวูดได้ด้วยเนี่ยเอาสิโอ้ผมรู้จักสนุปด็อกมันไม่เกี่ยวสนุปด็อกไม่ได้มางานนี้ก็รู้แต่เขาก็คอนเนคชั่นเดียวกันตามพาพี่มาเที่ยวกันเหรอฮอลลีวูดพี่เดดฟิวเวอร์นี่ไปไม่ได้พี่ทำไมตีอ้วนเขาจะคุมอยู่ตีอ้วนเนี่ยเขาจะคุมเลยข้างหน้าเวทีเลยพี่แล้วก็ยืนจ้องนักร้องอย่างเงี้ยยืนอย่างเงี้ยแต่ไม่ห้ามอ่ะผมก็ยืนตรงข้างๆแล้วผมพี่นุ้ยส่วนมากเที่ยวประจำที่ไหนพี่ร้านลาบคุณแดงไปนาซ่าอะไรก็ที่ว่าโอ้โหนาซ่ามันไม่ใช่ทางเราโอเคทุกคนวันนี้นะผมจะพาเนี่ยทุกคนเนี่ยมาเที่ยวกันที่ฮอลลีวูดเพื่อเป็นการแบบว่าบาลานซ์ในการใช้ชีวิตกันดีกว่าบาลานซ์ได้ไงพี่ดูเองก็ไปแข่งสนุกเกอร์มาได้แชมป์มาด้วยพี่บอลก็เรื่องงานเรื่องอะไรอย่างนี้แจ๊สกับพี่ก็ฟิตหุ่นกันอยู่เพื่อจะไปแข่งไฮล็อกกันใช่คนก็ปั่นจักรยานซื้อจักรยานเยอะช่วงนี้อาจจะแบบเครียดเยอะไม่ค่อยปั่นซื้อทำแบบปั่นทุกรุ่นเลยเนี่ยก็ปั่นต้อยรถนะแต่พี่ไม่ค่อยรถเลยแปลกมากเลยแล้วบอกว่าวันนี้จะมีโชว์3โชว์เลยเหรอใช่3โชว์ด้วยกันเหรอโชว์3เป็นไงโชว์3โชว์แรกนี่นะตลกบ้านป้าเงาท้ายมาขึ้นมาก่อนโชว์แรกโชว์เล่โชว์2โชว์ยูโชว์3โชว์กุบุสึโอ้โหเอาโชว์สุดท้ายก่อนก็ดีแล้วนี่กี่โชว์มาดินี่กี่โชว์ไปดูเลยไปจอนไอ้ที่กูสาดเสริญเสื้อมึงไอ้ที่กูฉีกแล้วพูดมามีกี่โชว์มีโชว์1มี3โชว์โชว์แรกโชว์กุลโชว์2นี่เดี๋ยวใจเย็นดิมีใจเย็นโชว์ห่วยโชว์3โชว์ลุงกูฉีกเสื้อกูจะอาบแล้วไงก็ดีมันยังคิดได้กูยืนนึกไปพร้อมกับมันกูยังนึกไม่ออกเลยไป
ไม่รู้จะเอาโชว์อะไรก่อนวันนี้ก็คือว่าจะมี3โชว์ด้วยกันหนึ่งก็คือจะเป็นวงดีเจ2ก็คือจะเป็นวงเกาหลี3ก็คือจะเป็นแบบว่าแนวร็อกแอนด์โรล เฮ้ยดีนะบอกก่อนพี่จะได้เตรียมสเต็ปเอาไว้ได้แต่มีพวกแนวร็อกเหรอ มีเลยฮะอาจารย์ สายวากอะไรป่ะ สายวากเลย โถถ้าสายวากนี่ต้องพี่หลุยเลยพี่บอกให้ ฮอลลีวูดนี่เมื่อก่อนนี้พวกวงล็อกก็จะเล่นหลายวงมาก ถ้าสูงๆก็จะเป็นเป้ไฮร็อก ปากเพียบโคตรน่ากลัวเลยตอนเนี้ย มีอะไรอยู่ข้างในปะเนี่ย เอาจริงๆนะถ้าเรื่องวางนะเสียงแบบแผบเสียงร้องแผบเสียงไม่มีใครเกินพี่นุ้ยวันนั้นที่ผมส่งในหัวใจที่มือที่พี่วางอะ ไอ้รอน้องกับน้าร อน้องกับน้า ใช่ ที่ต้นแขน ไอ้นั่นนะเปิดทีเรื่องนี้เอาต้นจูนช่วยด้วยนะ ขอฟัง วันเย็นค่ำรอคอยใจรอยเฮ้ยเจ๋งว่ะเดี๋ยวที่เพลงยังไม่มากูก็เปิดเพลงทองอยู่เลย เดี๋ยวต้อยไปซื้อสเต็ปซื้อเฮ้ยไปปีปี้แค่เรากล้าบนรถไฟมาตามมารถไฟบนลูกแมวเอากับกลามีลูกแมวดูลูกแมว ไอ้นี่มันดีเจแล้วมึงเนี่ยฟังแล้วมันเหมือนสมัยตอนกูเรียนภาษาไทยตอนเด็กๆอ่ะ ไม่เปิดแผ่นไม่เท่าไหร่ทำไมฟังดูมีลูกหมาลูกแมวขึ้นรถไฟอะไรด้วย หูเพี้ยนหรือเปล่าพี่หนุ่ยจานนุ้ยเฮ้ยพี่ครับ ชูเชียงครับชูเชียง คือแรปเปอร์ด้วยพี่ ดูการหลงเชื่อนะเดี๋ยวดูกากีใช่นี่โชว์ให้ดูหัวเองเวนนะเฮ้ยเราชัวร์นะ เปอร์นี่ถึงสับแสลงโชว์สองอ่ะ โชว์ต่อ เกาหลีพี่ เกาหลีเหรอเขาชื่อเขาชื่อดีเจอะไรฮะดีเจอะไร ซองยาคุม คนแรกซองยาคุมคนสองชื่ออะไร ปาร์คธงชัยปาร์คธงชัย เริ่มท่าบุรีขึ้นหน่อยดิ ดีจะเล่นไปก่อน พร้อมไหมครับพร้อมไหมเฮ้ย เฮ้ยผมก็ลืม เฮ้ย3 คนนี่3 คนแล้วอีกคนชื่ออะไรอ่ะ ทีรอซู อ๋อที่รอซู ต้องลงจากดอยแล้ว ไม่บ้วนด้วย เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข เฮ้ยเกาหลีผสมไทยนี่ว่ะเดี๋ยวตักคุ้มไหนอ่ะเนี่ยวงเกาหลีกูเหมือนไม่ได้มาดูคอนเสิร์ตเหมือนกูมาทำสังฆทานยังไงก็ไม่รู้ เกาหลีจริงๆพี่หนุ่ยจ๋า แล้วมันยังไงวะ แกพระพิสุสงฆ์มาถวายสังฆทานชัวร์ เออ ๆโอ้ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายอะไรทุกอย่าง เพลงเกาหลีพี่ พี่ภาษาแต่ละภาษาบางทีมันคล้ายคลึงกันนะพี่บางทีบางจังหวะโอ้โหพี่ไปจับผิดหรือเปล่า จับผิดบ้านกูยืนใกล้ลำโพงที่สุดแล้วตรงที่ปล่อยหิมะมาเสียงเหมือนคั่วข้าวโพดปักโอ้มันหลุดไปสิ เฮ้ยมันม่วงแล้วหวาน เฮ้ยว่าแต่ไอ้ทักนี่2 โชว์แล้วเด็กเสิร์ฟไม่เห็นแล้วเราไม่ให้กินเลย โอ้จะจบเลยจะไม่ได้แดกอะไรเลย โชว์สุดท้ายอะไร วงล็อกอาจารย์
หลุยมาแล้วเตรียมตัวโดดกันได้เลยนะเตรียมตัวเลยชุดเราพร้อมอยู่แล้วหรือเตรียมตัวโดดได้เลยพร้อมวะคุณต้าหน้าคุณมันชักจะไปกันใหญ่แล้ววงนี้เขาเล่นกันไม่เหนื่อยเลยนะไอ้ตั๊กวงล็อกแน่นะวงล็อกแน่ๆดิฮะวงล็อกมีบูรพารัศมีด้วยฮะมันเล่นยังไงวะเอาวันตูแม่ใช่สัมปทุกสัมปโสสัมปโลกสัมปภัยตระคามาเนียดกันไรแล้วมันวันใจเนี่ยใช่เลยคุณฟังชัดเจนเลยมันเนี่ย3 วงทำไมนักร้องนำหน้าเหมือนกันเด็ดเลยเปลี่ยนแค่แว่นเปลี่ยนแค่เสื้อจานใช่จริงๆมึงไปตามมาคุยดิมาดูดิเอาดีโดไอ้วงล็อกก็ได้เมื่อกี้เอาวงล็อกนี่สวัสดีครับคุยกันเลยดิวันว่าพี่ว่า3 คน 3 วงที่ผ่านมาเนี่ยพี่เล่นวงสุดท้ายเนี่ยเมื่อกี้ล็อกใช่ไหมใช่ครับเจอวงแรกสวนกันไหมไปออกไปเมื่อกี้ไอ้ดีเจนะก็เดินสวนกันเมื่อกี้แล้วพวกเกาหลีอะกลับบ้านแล้วครับเหรอใช่ครับจริงๆแล้ว2 วงนั้นน่ะครอบครัวเดียวกับพี่ปะใช่ลิโดงงกันดิครับจริงๆชื่อลิโดอยู่แล้วพี่ลิโดก็คือชื่อของลูกชื่อลิดาแต่ผมชอบเรียกลิโดทำไมเพราะอะไรไม่มีความหมายเลยครับคือเขาเวลาเขาเล่นเกมเราไม่ได้ยินนี่ด้าผมก็เรียกโดแล้วเขาถึงได้ยินใช้ได้สูงกว่าก็ไม่เปลี่ยนชื่อลูกเป็นลิโดไปเลยเขาจะได้แบบอ่านเวลาเรียกเขาจะได้รู้ครับเดี๋ยวเอาไปพิจารณาถือว่าจับเขาเรียกว่าจับกลุ่มครอบครัวทำคอนเทนต์นะยุคนี้เนี่ยมันเป็นยุค AI ด้วยเราก็ใช้ไอ้เครื่องมือทันสมัยอะไรพวกนี้นะปัญญาประดิษฐ์ให้เกิดประโยชน์ถูกป่ะถูกต้องแต่ว่าเนื้อเพลงอะดิอันสุดท้ายเนี่ยไปขอหลวงพ่อเข้ามานั่นกับกรมศาสนามาของนี้เล่นกันแล้วกันเพราะอะไรเพราะอีบันนี้มาทำให้เป็นเวอร์ชันเกาหลีนะครับเพื่อให้เด็กๆรุ่นหลังเขาในซึมซับในส่วนเราไม่ได้เอามายันดีทำไมถึงเอามาใส่ไปเข้าดนตรีจังหวะเกาหลีเพราะอะไรพี่มันเพราะว่ามันท่องง่ายจำง่ายก็คือแต่ถูกต้องผมก็ไม่กล้าที่จะพูดว่ามันถูกต้องไหมแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรคนเราให้อภัยกันได้ผมออกน้ำโมมาคนก็อย่างนั้นเหมือนกันน้ำโมต่างน้ำโมมันก็จริงๆอะไรอย่างบทสมัยเราเรียนด้วยนะพี่ชูใจมานะปิติมานีพี่ก็มาทำมันเริ่มจากอะไรมันเริ่มจากก็คือเรานึกถึงบทเรียนที่เราเรียนมานักขยันอะไรเงี้ยใช่ครับเริ่มต้นจากมานีมานะก่อนเพราะว่าผมเรียนมานีมานะมาแล้วทีนี้ก็ในเพจก็คือมีคนมาขอเป็นแก้วกล้าแล้วก็จัดให้เขาไปพี่หนุ่ยเขาตื่นเต้นมากนะใช่ตื่นเต้นมากก็ไม่แค่พูดกับเรานี่ผมยังน่าตื่นเต้นเลยนอน2 ชั่วโมงอะไรเนี่ยนอน2 ชั่วโมงนอน 2 ชั่วโมงเลยผมต้องรู้เนี่ยพี่นอนเท่าไหร่เขาบอกเขายิ่งตื่นเต้นอยากคุยใช่อยากรู้เรื่องตื่นเต้นไงไม่ได้อยากรู้ว่าไปนอนกี่ชั่วโมงไม่อยากรู้แค่อยากรู้ว่าพี่ทำไมถึงตื่นเต้นไม่เคยออกทีวีใช่ครับไม่เคยออกทีวีทางโรนเขาต่อยไม่เกี่ยวกูไม่มีมือจะต่อยสู้ตีแล้วนี่ให้ฝากติดตามกันหน่อยครับช่องลิโดงงกันดีด้วยนะคะทั้ง3 แพลตฟอร์มเลยก็คือใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยคอนเทนต์ก็จะสนุกฮาๆค่ะไม่มีเรื่องซีเรียสเลยครอบครัวสายฮาเหมือนกันนะใช่ค่ะที่ได้ครับลูกที่ได้ก็ฝากติดตามช่องครอบครัวหนูด้วยนะคะถ้าติดตามแล้วก็ขอบคุณค่ะขอบคุณครับเนี่ยน่ารักน่ารักสนับสนุนครอบครัวแบบทำอะไรโซเชียลด้วยกันเพราะมันทั้งอบอุ่นทั้งได้ความบันเทิงด้วยร้องเพลงพี่หลุยเห็นน้องต้องเอาแล้วนะนี่เลยกลับไปเลยพี่หลุยไม่ต้องอะไรมากทำอะไรทำเพลง AI มาแต่ภูมิต้องร้องสดนะภูมิพี่หลุยแต่พี่หลุยซิงเราได้ทำเพลง AI มาพี่หลุยผมชื่อลุยแล้วภูมิร้องสดๆลุย
ถือว่าจับเขาเรียกจับกลุ่มครอบครัวทำคอนเทน เก่ง ต์ นะ ยุคนี้เนี่ยมันเป็นยุค AI ด้วย เราก็ใช้ไอ้เครื่องมือทันสมัยอะไรพวกเนี้ยนะ ปัญญาประดิษฐ์ให้เกิดประโยชน์ถูกป่ะ ถูกต้องครับ แต่ว่าเนื้อเพลงอะดิอันสุดท้ายเนี่ยไปขอหลวงพ่อเข้ามาให้กัน แม่เดี๋ยวกรมศาสนามาทองไปเลยแบบนี้เลยกันแล้วกันรอไปนี่ สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับ นี่คือผู้มวยที่ทั้งโลกรอคอยครับป้องกันแชมป์รุ่นเฟเธอร์เวท 155 ปอนด์ครับตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมพบกับคนนี้ครับซุปเปอร์บอลสิงห์มาวิน เอาละครับเปิดตัวออกมาก่อนครับนี่คือผู้ท้าชิงครับซุปเปอร์บอลสิงห์มาวินครับ33 ปีครับ177 เซนติเมตรครับ153 ปอนด์ครับเป็นนักชกจากอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง เรื่องหนังโนรา